สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องกฎแห่งกรรมมีอะไรบ้างเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขออำนวยพรสิริสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจและความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมชาติร่วมพุทธศาสนาเหล่าสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ในวันพระวันนี้ก็เป็นวันพระที่ใกล้จวนจะออกพรรษาได้ล่วงเลยมา2 เดือนกว่าแล้วเวลาอีก2-3 อาทิตย์เราก็จะได้ถึงวันออกพรรษาปวารณาสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าส่วนญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีใฝ่บุญใฝ่กุศลก็ขอให้เข้าใจว่ามันไม่มีเวลาที่จะหมดจะสิ้นกันหรอกนะคุณงามความดีเรามักจะพูดกันว่าออกพรรษาลาพระเจ้าเป็นคำพูดติดปากของคนอีสานบ้านเราออกพรรษาลาพระเจ้าจะลาพระราเจ้าไปไหนไม่ต้องลากันไปไหนหรอกไม่ต้องลาคุณงามความดีต้องทำไปเรื่อยสั่งสมอบรมบุญญาบารมีเก็บเล็กผสมน้อยไปตามกำลังสติปัญญาสั่งสมสิ่งใดไว้มากก็ย่อมมากไปด้วยสิ่งนั้นผู้ใดสั่งสมคุณงามความดีมากๆมันก็มากไปด้วยคุณงามความดีผู้ใดสั่งสมความชั่วไว้มากมันก็มากไปด้วยความชั่วเพราะฉะนั้นเข้าใจกันใหม่ว่าออกพรรษาแล้วก็จะได้ลาพระลาเจ้าออกพรรษาแล้วจะได้เลิกลาในการจำศีลอุโบสถมาบ่อยๆเลยดีทุกๆวันพระฟังเทศน์ฟังธรรมให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากับครูบาอาจารย์ออกพรรษาแล้วยิ่งดีฝนฟ้าไม่ตกพื้นแผ่นดินก็แห้งร่มเงาแมกไม้ทุกต้นก็น่าอยู่น่าอาศัยเหมือนกับจะเรียกร้องเหมือนกับจะเชิญชวนมาตรงนี้เถิดนั่งลงเถิดนี่โคนไม้โน่นป่าไม้มาทำความเพียรเผากิเลสเถิดมาเจริญสมาธิภาวนาเพิ่มเติมบุญญาบารมีเพิ่มขึ้นเถิดหน้าฝนซะอีกมันยิ่งลำบากฝนมันตกต้นไม้ก็เปียกแฉะยุงก็เยอะหน้านี้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วสายลมพัดเย็นๆไม่ร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะแก่การนั่งลงเจริญสมาธิภาวนาฝึกฝนอบรมจิตที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเสียดายวันเวลามันหมดไปมันสิ้นไปญาติโยมทั้งหลายก็จะไกลห่างบางท่านคิดเนี่ยออกพรรษาแล้วก็ไม่ค่อยจะมาจำศีลอาตมาเนี่ยเสียดายออกพรรษาแล้วยิ่งดีใหญ่อากาศก็เย็นดีฝนฟ้าไม่ตกอากาศหนาวนั่งสมาธิดีอบรมจิตใจดียิ่งข้าวขึ้นนาปลาขึ้นบ้านไม่ยุ่งยากลำบากยังเหมาะสำหรับคนแก่คนเฒ่าชีวิตในวัยสนธยาในปัจฉิมวัยนี่เตรียมตัวเตรียมใจไว้ต้อนรับความตายจงตายให้มีศิลปะตายให้ดีๆเรียกว่าตายมันท่ามกลางพระนิพพานอย่าไปตายท่ามกลางวัฏสงสารพูดอย่างนี้เหมือนโม้เหมือนอวดดีท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าใจผิดค
พอเราเคยพูดถึงนิพพานกันหลังจากตายแล้ว อนาคเตกาเลนิพพานะปัจจโยโหตุเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านุ่นเทินกี่แสนชาติเขาให้เข้าใจกันใหม่นิพพานนั้นกับตายมันคนละอันกันตายมันเป็นเรื่องของร่างกายแตกสลายชีวิตอินทรีย์มันสูญมันสิ้นมันจะต้องตายมันอยู่ไม่ได้ดอกพระพุทธเจ้าก็ตายพระอรหันต์ก็ตายนิพพานมันเป็นเรื่องตายของกิเลสตายถ้าตายเพียงร่างกายกิเลสมันไม่ตายด้วยมันก็นำไปเกิดสู่ภพสู่ชาติเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทนหม่นหมองไม่รู้จะจบจากสิ้นในวัฏสงสารเข้าใจไหมตายกับนิพพานคนละอันกันนะถ้านิพพานคือตายมันก็ไม่ต้องภาคเพียรมาใครๆมันก็จะต้องตายอยู่แล้วก็เข้าใจใหม่ว่านิพพานกับตายมันคนละอันกันนิพพานอาจจะไม่ต้องตายทางร่างกายก็ได้นิพพานก่อนตายหรือจะตายพร้อมกันกับนิพพานก็ได้ถ้ายังมีกิเลสก็ยอมให้ตายทางร่างกายและให้กิเลสมันตายด้วยอย่างนี้เรียกว่าตายท่ามกลางพระนิพพานไม่ใช่นั้นก็ตายท่ามกลางวัฏสงสารกิเลสไม่ตายด้วยมันก็นำไปเกิดสู่ภพสู่ชาติเราเกิดมานี่กี่แสนชาติที่จำไม่ได้เราไม่รู้จักแล้วก็ตายเราเกิดแสนชาติเราก็ตายแสนชาติถ้าหากการตายคือนิพพานมันหมายถึงว่ากิเลสมันตายด้วยมันก็ต้องจบทั้งสิ้นเมื่อเราเกิดเราก็มีแก่มีตายก่อนที่จะตายก็แก่กิเลสมันก็ต้องแก่ต้องเฒ่าขอให้เข้าใจว่ากิเลสมันไม่ยอมแก่มันไม่ยอมเฒ่าด้วยนะกิเลสมันไม่ยอมตายด้วยร่างกายนี่แก่แล้วก็ตายแต่กิเลสไม่ยอมแก่กิเลสไม่ยอมตายถ้าหากเราไม่รู้จักทำให้มันแก่ทำให้มันตายทำให้กิเลสมันแก่กิเลสมันไม่มากมีสติมีสัมปชัญญะควบคุมวิถีจิตให้มากมันอ่อนตัวลงกิเลสมันจางมันคลายมันผ่อนมันคลายมันค่อยปล่อยค่อยวางขึ้นจางคลายลงในกิเลสมันแก่กิเลสมันเฒ่าร่างกายแม้จะแก่เฒ่าถ้ากิเลสมันไม่มีมันก็ยิ่งหนุ่มจิตใจเนี่ยมันโน้มมันแจ่มมันใสมันเบิกมันบานแม้จะตายก็มันไม่ตายด้วยจิตใจที่เข้าถึงธรรมมันไม่ยอมตายมันเป็นอมตะมันไม่ตายก็เรียกว่าตายท่ามกลางวัฏสงสารนี่คือตายด้วยกิเลสตัณหามันไม่ยอมตายด้วยมันตายแต่กายทีนี้ตายอีกแบบหนึ่งตายท่ามกลางพระนิพพานชีวิตสมะสีดับกิเลสดับชีวิตไปด้วยขออภัยมันไม่มีเรี่ยวมีแรงจะพูดอาตมาลองพักผ่อน20 วันนี้แล้วไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้ฉันอาหารกินลมเป็นอาหารวาตะพะโคไม่ใช่ขี้คุยเจริญสมาธิภาวนาอานาปานสติปรุงแต่งเอาดินน้ำไฟลมมันมีอยู่ในลมหายใจดื่มน้ำเข้าไปพักผ่อน20 วันนี้แล้วยังไม่ได้ฉันมะขามป้อมเม็ดเดียวเลยแต่ธรรมดาเสียงก็ไม่ดีแต่ก็มีเรื่องมีแรงจิตใจไม่อ่อนเปรี้ยหรอกร่างกายมันจะพร้อมแต่จิตใจมันยังอ้วนไม่เป็นไรท่านทั้งหลายลองสังเกตดูตัวอ้วนๆตัวผอมๆก็ตามกิเลสมันไม่พร้อมด้วยที่ถ้าเราให้มันพร้อมให้มันแก่ให้มันตายได้มันจะเป็นการดีนี่พูดมาก็ขึ้นต้นด้วยธรรมะอย่างนี้ท่านทั้งหลายที่มาจำศีลก็คงจะต้องรู้สึกว่าขึ้นมาก็ต้องมาเทศกันอย่างนี้เลยไม่มีไตเติ้ลอะไรเอาละวันนี้ตั้งใจจะพูดในเรื่องกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมให้ท่านทั้งหลายฟังตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีเรื่องกฎของกรรมเราเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ่อยๆว่าทำบาปอย่างไรจะได้รับผลทำบุญอย่างไรจะได้รับผลอย่างนั้นขึ้นสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ทำบาปแล้วตกนรกมองไม่ได้รับกรรมได้รับเวรตามบาปตามกรรมอันนั้นก็ถูกที่เราได้ยินได้ฟัง
แต่ท่านได้ยินบ้างไหมว่าทำบาปแล้วอาจจะไม่ตกนรกเลยก็ได้ ทำบุญแล้วอาจจะไม่ขึ้นสวรรค์เลยก็ได้เคยได้ยินบ้างไหมในกฎของกรรมในทางพระพุทธศาสนามันอาจจะไม่เหมือนกฎของกรรมในศาสนาอื่นไม่ใช่ว่าอาจนะไม่เหมือนเลยจริงๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วอาจจะไม่สนุกท่านเคยได้ยินเรื่องกฎของกรรมสนุกตายไปแล้วได้เป็นเทพธิดาปรากฏบังเกิดขึ้นบนสวงสวรรค์วิมานเทวาสูงเป็น10 โยชน์เป็น100 โยชน์พันโยชน์นางอัปสรเทพบริวารอัปสรบริวารเป็นหมื่นๆเป็นบริวารกันทำบาปแล้วตกนรกหมกไหม้ดังนี้เราได้ยินกันเกลื่อนถ้อยคำที่ชัดเจนที่รัดกุมที่สุดที่เราได้ยินภาษิตที่พระทันเทศน์สอนยาธิสังวปเตภิชังตาธิสังลปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังตัวนี้รัดกุมมากชัดเจนมากเรื่องกฎแห่งกรรมแปลว่าวานย่อมได้ผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วนี่เราได้ยินกันอย่างนี้นะแต่วันนี้มันจะพิเศษไปกว่านั้นขอให้ฟังกันให้ดีๆอย่าเพิ่งง่วงนอนซะก่อนก็แล้วกันอาจจะไม่สนุก รับรองว่าไม่สนุกความจริงภาษิตบนนี้เราได้ยินกันนักเรียนนักธรรมก็เริ่มเรียนกันรู้สึกจะเป็นนักธรรมโทจะได้ท่องพุทธภาษิตหมวดกรรมนี้แล้วหมวดนี้ยาธิสังลปเตยาธิสังวปเตพิชังวัปปะแปลว่าหวานพืชเช่นไรตาที่สังลปเตพลังย่อมได้ผลเช่นนั้นบางแห่งในพระไตรปิฎกท่านใช้คำว่าตาที่สังละหะเตพลังใช้คำว่าระหะเตแปลว่างอกออกมาหวานพืชเช่นไรพืชเช่นนั้นก็งอกออกมาหวานข้าวก็งอกมาเป็นข้าวไม่ใช่หวานข้าวแล้วจะงอกออกมาเป็นแตงโมนี่เป็นกฎของธรรมชาติทีนี้มันมีกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังเราก็ได้ยินคำว่าบุคคลทำกรรมดีย่อมได้ผลดีบุคคลทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วความจริงในพระบาลีข้อนี้ไม่ได้บอกไปอย่างนั้นดอกกัลยาณการีนี่แปลว่าทำดีกัลยาณังดีปาปการีจะปาปกังทำบาปทำชั่วบาปหรือว่าชั่วมันผิดกันอยู่ตรงที่ตอนท่อนแรกคาถาบทแรกวายาทิสังวปเตพิชังแปลว่าหวานพืชเช่นไรตาทิสังละพเตพลังได้รับผลเช่นนั้นมีคำว่าละพเตละพเตละพติละพเตแปลว่าได้รับพลังผลพลังผลได้รับผลเช่นนั้นพอมาถึงการกระทำกัลยาณกาลีกัลยาณังคาถาบทนี้ไม่มีคำว่าละพะเตละพติคือไม่ได้มีคำว่าได้รับแต่พวกเรากลัวจะไม่ได้ก็เลยเอาคำว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังแปลว่าบุคคลทำกรรมดีย่อมได้ผลดี อันนี้เราจะโกงหรือเปล่าแต่ความจริงมันก็ได้ดีนั่นแหละแต่มันจะดียังไงก็ขอให้ฟังให้ดีความจริงท่านไม่ใช้คำว่าได้เข้ามาท่านไม่มีคำว่าละพติละพติท่านใช้คำว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังถ้าแปลตรงๆตามอักษรก็เรียกว่าทำดีปาปการีจะปาปกังทำชั่วคือเริ่มทำดีคิดดีมันก็ดีขึ้นมาโลดแหละในจิตในใจพูดดีมันก็ดีขึ้นมาโลดในคำพูดทำดีมันก็ดีขึ้นมาโลดดีขึ้นมาเลยในขณะที่ทำแต่ผลไม่แน่อาจจะได้รับผลไม่ดีเพราะอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกตรงนี้แหละที่เราจะได้พูดกันช่วยฟังให้ดีนะอย่าเพิ่งเหงานอน
มันจะต้องมีส่วนประกอบมันอีกว่ามันจะได้ผลเพราะนั้นวันนี้พูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมนี่ออกมามันก็เริ่มจะโลดโผนสับสนขึ้นมาหน่อยละถ้าท่านไม่ตั้งใจฟังให้ดีนะความจริงเรื่องกรรมนั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเดี๋ยวนี้มันเป็นปัญหาว่าเรายังไม่เข้าใจกันเท่าที่ควรเราเข้าใจไปอย่างหนึ่งแต่ปัญหาของกรรมนั้นการให้ผลของกรรมมันละเอียดมันลึกซึ้งมันมีองค์ประกอบมีส่วนประกอบทั้งภายนอกภายในหลายสิ่งหลายอย่างบางทีจึงรู้สึกว่าทำดีกับไม่ได้ดีทำชั่วกับได้ดีก็มีจึงมีคนพูดขึ้นมาว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมปลายเกิดภาสิทธิอันธพาลขึ้นมาพานให้เป็นผู้ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรมเวลาสวดว่ากรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสรโนยังกัมมังกลิสติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสติเราก็ได้ยินพูดกันสวดกันอยู่บ่อยๆเนี่ยบอกว่ามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมทำให้เกิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทผู้ทำกรรมใดย่อมได้รับผลของกรรมนั้นหมายว่าจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเราได้ยินกันอยู่อย่างนี้เราก็พูดกันอยู่อย่างนี้อยู่ในจุลกรรมวิพังคสูตรหรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสุภสูตรอุปริปันธาสมัชฌิมนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่14ข้อที่579หน้าที่376มันเป็นการตอบปัญหาพระพุทธเจ้าตอบปัญหาสุภมานพเป็นคนวรรณพราหมณ์ตอบแบบสัมพันธ์กับศาสนาพราหมณ์และให้เกิดแนวคิดเรื่องไม่ต้องพึ่งพระพรหมอย่างเดียวความจริงนั้นพวกพราหมณ์เขาเชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างพระพรหมเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ทำลายจะดีจะชั่วต่างๆมันอยู่ที่พระพรหมผู้เนรมิตให้อยู่ที่พระผู้เป็นเจ้ามีGod preserver God destroyer God creator มีพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลายเหมือนเขานับถือกันอยู่ทุกวันนี่แหละบางศาสนาทีนี้ก็ไปถามปัญหาพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ใช่พระพรหมที่ไหนดอกเป็นผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลายผู้ทำให้เราสุขเราทุกข์มันอยู่ที่กรรมท่านก็พูดถึงกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโนยังกัมมังกลิสติกัลยาณังวาปาปะกังวานั่นนะคนเราเนี่ยมันเป็นไปตามกรรมจะดีจะชั่วมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมได้รับผลของกรรมนั้นหลังจากนั้นท่านก็พูดไปถึงสวรรค์นู่นแหละทำกรรมดีในชาตินี้ได้รับความดีในชาตินี้1 2 3 4 5เริ่มตั้งแต่ว่ามีกายสุจริตวาจาสุจริตมโนสุจริตทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ1ย่อมเป็นผู้มีชื่อเสียงฟุ้งกระจรไปไกล2เป็นผู้มีโภคะร่ำรวยด้วยโภคะเองนี่เป็นผู้มีสิทธิ์3ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าในทุกชุมชน4เป็นผู้ไม่ทำการหลงตายไม่ทำการไหลตายไม่ทำการอาการตายทุรนทุรายเลอะเลือนนี่สัมโมระการังไม่หลงตายตรงนี้หมายความว่าผู้ที่ทำกรรมดีเวลาตายไม่กระวนไม่กระวายไม่หลงเนื้อหลงตัวเห็นไหมบางคนทำชั่วเขาทำกรรมชั่วมากๆเวลาจะตายร้องครวญครางโอยอายภาพแห่งกรรมเก่าที่ตนเองสะสมไว้ในจิตในใจมันพุดขึ้นมาตรงนี้จะตายแล้วหมอเต็มโรงพยาบาลช่วยไม่ได้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนช่วยหายใจด้วยไม่ได้อะไรเนาะเป็นที่พึ่งของข้าจิตดวงสุดท้ายมันก็พุ่งไปหาที่พึ่งหากรรมดีที่ไหนก็ไม่มีได้กระทำไว้ก็เห็นแต่กรรมชั่วที่ตนเองทำตรงนี้แหละมันก็บ่นเพ้อลายบ้าละบาดนี่จะตายบางคนร้องเหมือนหมูร้องเหมือนงูเหมือนควายอันนี้ผู้ที่ทำกรรมดีไม่ทำกาละฟั่นเฟือนหลงตายไม่ไหลตายไม่ตายอย่างละเมอไม่ตายอย่างเป็นคนไม่มีสติ
คนทำกรรมดีเวลาจะตายกับยิ้มชื่นใจตายอย่างสงบพร้อมที่จะไปสู่สุคติที่พระพุทธเจ้าของเราว่าปุญญังสุขังชีวิตะสังกยัมหิความดีให้ความสุขแม้เวลาสิ้นใจคือบุญนั่นเนี่ยสุดท้ายอันที่5ฝากไว้หลังตายกายสะเพทังปรมมรณาสุขติงโลกังอุปชติแน่แต่กายทำลายขันหลังจากตายแล้วก็ไปสู่สุขติไปดีสู่สวงสวรรค์นันทิโตเทวโลกัสสมิงโมทันติกามิกานิมิโนเพิดเพลินในเทวโลกเพียบพร้อมไปด้วยของรักของเจริญใจเรื่องสวรรค์นั้นท่านเอาไว้สุดท้ายสุดเลยส่วนมากผลแห่งกรรมดีจะได้รับในชีวิตนี้ท่านก็เล่าไปเกินไปหมดในพระไตรปิฎกจะเล่าแต่ในชีวิตนี้แหละที่ได้รับเริ่มตั้งแต่เป็นผู้มั่งคั่งโดยโภคะเริ่มตั้งแต่เป็นผู้มีชื่อเสียงฟุ้งขจรไปไกลชื่อเสียงดีงามฟุ้งขจรไปต่อมาอันที่3ก็บอกว่าไปสู่ชุมชนไหนย่อมแก้วกล้าไม่เก้อเขินในบริษัทแก้วกล้าทุกชุมชนสุดท้ายตายก็ไม่เลอะเลือนไม่ฟันเฟือนมีกรรมดีทำไว้เหมือนยิ้มน้อยๆในมุมปากว่าจะลาญาติพี่น้องไปสู่สวรรค์แล้วนะฉันได้ทำดีไว้แล้วอย่างนี้สุดท้ายสุดฝากไว้หลังตายไปสู่สวงสวรรค์ซึ่งไม่มีใครเห็นไม่มีใครลองตายดูอันนี้ฝากไว้เราก็เคยได้ยินกันแต่วันนี้จะพูดที่มันละเอียดลึกซึ้งลงไปกว่านั้นเองท่านทั้งหลายก็ตั้งใจฟังให้ดีคำตอบเรื่องกรรมเรื่องเวรที่ถูกคนถามพระพุทธเจ้าส่วนมากเวลาท่านตอบเนี่ยสังเกตดูดีๆพุทธศาสนาเกิดขึ้นท่ามกลางศาสนาพราหมณ์ในประเทศอินเดียซึ่งเขาเชื่อว่ามีสวรรค์มีพระพรหมมีนรกหลังจากตายแล้วสวรรค์หลังจากตายแล้วแล้วก็มีพระพรหมเป็นผู้คุ้มครองผู้ทำลายผู้ทำให้เกิดมาพระพุทธเจ้าท่านตอบปัญหาท่านจะต้องสัมพันธ์เรียกว่าศาสนสัมพันธ์ไปในตัวเสร็จท่านจะไม่ไปคัดค้านเขาดอกท่านจะใช้ศัพท์ที่เขาใช้นั่นแหละแต่ทำเป็นซับริเมทให้มันเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังท่านก็เล่าแยกเขาออกมาจากพระพรหมโดยไม่ต้องนอนรอคอยให้พระพรหมต้องมาช่วยให้ไปตกนรกไปขึ้นสวรรค์ท่านก็พูดถึงกรรมที่เราทำนี่แหละจะทำให้เราไปสู่สิ่งที่ดีที่งามแม้ในชีวิตนี้หรือแม้แต่ตายแล้วเรื่องสวรรค์ท่านก็ไม่ปฏิเสธในขณะเดียวกันสวรรค์ใกล้เข้ามาท่านก็ยังพูดลงมาอีกว่าสวรรค์ในชีวิตปัจจุบันก็มีอีกอย่างในเรื่องมหาปรินิพพานสูตรเมื่อพวกกษัตริย์ฤชวีเดินทางเข้ามานั่งขี่รถราชรถเข้ามานางอัมพปาลีได้ฟังเทศน์ที่เมืองเวสาลีได้ฟังเทศน์เสร็จเรียบร้อยก็มีความเลื่อมใสอัมพปาลีนี่เป็นกะหรี่พูดภาษาบ้านเราเกิดความเลื่อมใสนิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันที่บ้านแล้วก็ได้ถวายสวนสร้างวัดกะหรี่สร้างวัดอัมพปาลีวันเนี่ยทีนี้ก็ดีใจเมื่อพุทธเจ้ารับแล้วก็ขับรถออกไปรีบด่วนจะไปจัดแจงแต่งอาหารก็รถเลยไปชนกันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาที่ทางออกพอดีชนกับรถของพวกกษัตริย์หนุ่มๆฤชวีนั่นก็เลยต่อว่าต่อค้านกันนางก็ยอมบอกว่ารีบจะไปทำอาหารจะไปทำบุญพรุ่งนี้นิมนต์พุทธเจ้าพระสงฆ์ไปฉันที่วัดโอ้พวกนี้ก็เลยเมื่อเอ่ยถึงพุทธเจ้าก็ใจอ่อนไม่ถือโทษโกรธเคืองเราก็เลยขอนางเอาเถอะนางไม่ต้องไปเลี้ยงพระเลยพวกนี้ขอให้เราเป็นผู้เลี้ยงเถิดนางก็ไม่ยอมเรากษัตริย์หนุ่มๆเหล่านี้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอลังการสวยสดงดงามเพชรนินจินดาขีราชรสก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราขอซื้อบุญของท่านพัดของท่านเนี่ย100,000 กหาปณะเอาไปเลยเงิน100,000 กหาปณะถ้าเป็นทุกวันนี้ไม่รู้กี่ล้านว่าฉันจะเลี้ยงพระผู้มีภาคเจ้าเธออย่าเลี้ยงเลยเอาเงิน100,000นางนี้ก็บอกว่าแม้จะยกให้ทั้งเมืองเวสาลีเนี่ยก็ยังไม่ยอมเลยจะขายไปทำไมมหาทานอันยิ่งใหญ่ฉันจะได้ทำนี่แสดงว่าคนที่เข้าถึงธรรมนั้นเขามองเห็นทรัพย์สมบัติมีคุณค่าน้อยมากอย่างน้อยนางอัมพปาลีเนี่ยก็เข้าถึงธรรมแล้วพระพุทธเจ้าตัด
เปรียบเทียบว่าปฐพาเอกรเชนะสัคสะคัมเนนวาสพโลกาอธิปัจเจนะโสตาปฏิพลังวลังยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆการเข้าถึงกระแสแห่งธรรมนี้เพราะฉะนั้นจะมากล่าวบรรยายเงิน100,000หรือยกแว่นแคว้นทั้งแว่นแคว้นให้นางก็ไม่เอาแล้วพวกกษัตริย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปนิมนต์พุทธเจ้าตัดหน้าพุทธเจ้าท่านก็ไม่ไปท่านรับของใครท่านก็ไปของคนนั้นท่านไม่เป็นคนของตระกูลใดตระกูลหนึ่งผูกขาดท่านไม่ได้ท่านเป็นคนเพื่อสาธารณชนสาธารณประโยชน์ภิกษุจึงไม่เป็นคนของตระกูลนะจำไว้ให้ดีๆทีนี้ในขณะที่พวกกษัตริย์ฤชวีหนุ่มๆนี่เดินเข้ามาเป็นหมู่มากๆจอดรถไว้พุทธเจ้าก็บอกภิกษุต่างหลายเธอเคยเห็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไหมภิกษุเราใดที่ยังไม่เคยเห็นภิกษุที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่เคยเห็นก็บอกว่าไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าบอกนั่นดูเอานั่นกำลังมานั่นพวกกษัตริย์ฤชวีที่มีวรรณะงดงามสีเขียวสีเหลืองสีแดงแต่งตัวอลังการอาล่าอลามเพชรนินจินดาเอาไปเทียบเถิดนั่นแหละพวกนี้เทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็อย่างเงี้ยนี่แสดงว่าสวรรค์ในชีวิตจริงๆคือคนร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขสะดวกสบายทางกายนั่นแหละท่านก็เป็นสวรรค์ต่อมาในสูตรเดียวกันนั้นท่านก็พูดถึงสวรรค์หลังจากตายแล้วท่านพูดถึงอานิสงส์ของศีลสมบัติศีลวิบัติในขณะที่ไปในหมู่บ้านปาตาลีนั่นแหละพวกอมาตย์พวกวัดสักการพราหมณ์ซุนีถ้าอมาตย์อย่างนี้กำลังที่จะสร้างเมืองใหม่พระพุทธเจ้าก็เล่าไปว่าต่อไปในบ้านนี้เมืองนี้มันจะเจริญรุ่งเรืองนะไอ้พวกเนี้ยคนมีศีลก็จะเจริญคนเสื่อมด้วยศีลก็จะเสื่อมบ้านเมืองก็จะเสื่อมแล้วท่านก็พูดถึงเรื่องศีลคนที่มีศีลย่อมได้รับอานิสงส์5ประการเริ่มตั้งแต่เจริญด้วยโภคะชื่อเสียงฟุ้งขจรอันดีงามฟุ้งขจรไปไกลอันที่2อันที่3ก้อมแกล้วกล้าทุกชุมชนไปสู่บริษัทไหนๆไม่เก้อเขินอันที่4ไม่หลงทำกาละคือไม่ตายอย่างฟั่นเฟือนเลื่อนลอยไม่ตายอย่างกระวนกระวายตายอย่างมีความสุขมุ่งที่จะไปสู่ทางที่ดีเพราะไม่มีอะไรบีบคั้นใจเวลาจะสิ้นใจอันที่4ตายแล้วไปสู่สวงสวรรค์เนี่ยกายสะเพทังปรมรณาสุคติงโลกังอุปัชชตินันทิโตเทวโลกัสสมิงโมทันติกามกามิโนในสูตรเดียวกันนั้นท่านพูดถึงสวรรค์2สวรรค์คือสวรรค์บนดินและก็สวรรค์บนฟ้าเพราะฉะนั้นลึกเข้ามาในพุทธศาสนานี่ยังพูดถึงสวรรค์ในขณะจิตในสัมผัสมายาทิฏฐาชะพัชชะตักกะนิรโยชะพัชชะติกะสังสโคภิกษุทั้งหลายเราได้เห็นแล้วสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้อันเวลาสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เหล่าใดเป็นไปเพื่อความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจเมื่อนั้นเป็นสวรรค์เมื่อใดเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์กระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้าจิตใจเป็นทุกข์เร่าร้อนมืดมนกระวนกระวายเพราะสัมผัสเหล่านั้นนั่นคือนรกนั่นสวรรค์ในอกนรกอยู่ในใจในขณะนี้ก็มีอีกเพราะเหตุนั้นจะต้องเข้าใจว่าสวรรค์นี่มีถึง3ระดับสวรรค์ในโลกมนุษย์ในวิถีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองด้วยโภคะมีความสะดวกสบายสวรรค์หลังจากตายแล้วหรือสวรรค์ในชั่วขณะจิตในขณะที่อายตนะภายนอกภายในกระทบกันในนี้พอเห็นนั้นทั้งสวรรค์และนรกมันจึงพิสูจน์ได้อยู่ทั้ง3ระดับแล้วแต่สติปัญญาที่นี่เรามาพูดกันถึงเรื่องการให้ผลของกรรมคือกฎแห่งกรรมซึ่งจะนำมาพูดในวันนี้จะต้องเคลียร์กันหน่อยว่ากรรมในทางพุทธศาสนานั้นละเอียดอ่อนมากกรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำเจตนาหั่งพิกเวกัมมังวทามิเจตนาที่กระทำลงไปนั่นคือกรรมคือเริ่มต้นด้วยใจมโนกรรมนี่สำคัญมากก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำเราต้องคิดซะก่อนจึงพูดคิดซะก่อนจึงทำเมื่อจิตใจคิดดีก็พูดดีทำดีก็ได้รับผลของกรรมดีนั่นแหละเมื่อจิตใจคิดชั่วก็พูดชั่วต้องทำชั่วเพราะเหตุนั้นกรรมนี้จึงสำคัญจึงมีคำว่ากรรมฐาน
อย่างพวกเรามานั่งสมาธิกันอย่างนี้เห็นไหมล่ะนั่งกันตั้ง2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่คือกรรมฐานกรรมะแปลว่าการกระทำที่มีเจตนานะฐานะแปลว่าที่ตั้งแห่งเจตนาที่จะกระทำคือใจเนี่ยใจเป็นที่ตั้งของวาจาของกายก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำเราต้องคิดเพราะเห็นนั้นใจนี่มันไม่ดีต้องเอามาสร้างที่ตั้งแห่งใจให้มันดีๆเรียกว่ากรรมฐานเพราะเห็นนั้นมาจำศีลจึงไม่ต้องมานอนคุยกันเฉยๆมาเจริญกรรมฐานสร้างที่ตั้งให้แก่จิตใจเป็นที่ตั้งให้แก่การงานทางกายทางวาจาทางใจหมดสิ้นเมื่อใจดีก็คิดดีพูดดีทำดีก็เป็นการกระทำกรรมดีจะได้รับผลในสิ่งที่ดีที่นี่มันมีกฎแห่งกรรมที่เราจะพูดกันต่อไปนั้นมันละเอียดในทางศาสนาอื่นเขาก็พูดไว้เหมือนกันบางศาสนาถือว่ากรรมนี่คนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่กรรมเก่าทั้งนั้นกรรมเก่าส่งมาแล้วหนียังไงก็ไม่พ้นกรรมเก่าต้องเผากรรมต้องทรมานตนเองไม่สร้างกรรมอื่นต่อไปทรมานเผากรรมให้มันหมดสิ้นไปพวกศาสนานอกพุทธศาสนาก็เรียกว่าพวกลัทธิปุเพกตะเหตุวาทพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในติฏฐิยสูตรติกนิบาตอังคุตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่501หน้าที่222 ไม่ใช่บอกเลขบอกเบอร์นะผีบ้านะไปซื้อเลขแล้วจิบหายไว้บอดพูดความจริงให้ฟังผู้ศาสนานี่ละเอียดอ่อนหรืออยู่ในเทวทหสูตรอุปริปันธามัชฌิมานิกายพระไตรปิฎกเล่มที่14สูตรที่1หน้าที่1เปิดเลยข้อที่1เห็นโหลดหาไม่ยากพระพุทธเจ้าท่านเคยพูดถึงลัทธิต่างๆอย่างในติฏฐิยสูตรนี้พูดถึงเรื่องลัทธิศาสนาใหญ่ๆในโลกมันมีพวกหนึ่งถือว่ากรรมเก่าจะรวยจะจนจะสุขจะทุกข์ยังไงมันอยู่ที่กรรมเก่าเราจะไปทำอะไรก็ลบล้างไม่ได้มีวิธีเดียวก็คือหยุดสร้างกรรมใหม่แล้วก็เผากรรมเก่าด้วยการทรมานตนเองแก้ผ้าทาขี้เถ้านอนตากแดดนอนย่างไฟย่างน้ำเอาน้ำเสียบตนเองนะทรมานเผาจนตนเองตายไปอย่างเนี้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าปุเพกตะเหตุวาทเป็นศาสนาของพวกนิครแต่มาไปประเทศอินเดียยังเห็นอยู่พวกแก่ผ้าทาขี้เถ้าถือแส่จามจุลีกินเจเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นที่กรรมพระพุทธเจ้าเคยเสด็จไปล้อเลียนเขาพวกเนี้ยเวลาเขาทรมานตนเองเขาบอกว่าเมื่อท่านทรมานอย่างเผ็ดร้อนอย่างนี้ท่านได้รับความทุกข์บ้างไหมได้รับความทุกขเวทนาอย่างเผ็ดกล้าไหมอย่างมาตากแดดอยู่ทั้งวันอย่างเอาน้ำมาเสียบอย่างนอนอย่างไฟอย่างแก้ผ้าทาขี้เถ้าถอนขนอย่างนี้ถอนผมก็ไม่โกนนะเขาถอนเอาทุกข์บ้างไหมทุกข์ในขณะนี้ไหมพวกนั้นก็บอกทุกข์สิเวทนาในเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าทำไมมันไม่ไปทุกข์ในชาติหน้าล่ะถ้าถือว่ากรรมเก่าแล้วส่งให้ต่อไปในชาติหน้าตลอดการที่ท่านนอนย่างไฟในวันนี้ทำไมมันไม่ไปร้อนเอาชาติหน้าทำไมมันร้อนเดี๋ยวนี้อันนี้ถือว่านอกพุทธศาสนาเป็นการแล่นเลยไปเป็นการถือที่ผิดที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถือเชื่อกรรมในทางที่ผิดมิจฉากรรมสกตามิจฉาทิฏฐิกรรมสกตาเชื่อผลกรรมในทางที่ผิดมันต้องสัมมากัมมัสสกตาเชื่อผลกรรมในทางที่ถูกในทางพุทธศาสนาไม่ปฏิเสธกรรมเก่าฟังให้ดีนะเดี๋ยวมันจะสับสนกันแต่พุทธศาสนาพูดถึงกรรมใหม่สามารถลบล้างกรรมเก่าทำให้กรรมเก่าจางคายไปหมดไปสิ้นไปได้แต่ลัทธินี้ก็ถือว่าไม่สามารถลบล้างกรรมเก่าได้ทุกทนมันมองยังไงต้องมาเผากรรมเก่าให้มันหมดไปหยุดการสร้างกรรมใหม่อันนี้ฟังให้ดีนะมีเงินสับสนเรากำลังพูดถึงกฎแห่งกรรมซึ่งตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเมื่อพูดถึงกฎแห่งกรรมตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาแล้วมันก็จะต้องเกี่ยวโยงไปถึงกรรมในศาสนาอื่นๆด้วยซึ่งมิฉะนั้นจะเกิดอาการสับสนเราจะถือเอาคำสั่งสอนในทางศาสนาอื่นเข้ามาปนกันเป็นของเราไปในตัวเสร็จอย่างศาสนาของพวกนิครนเนี่ย
นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างในเทวทหสูตรดังกล่าวแล้วเป็นสูตรแรกๆในอุปริปันธามัชฌิมานิกายพระไตรปิฎกเล่มที่14สูตรแรกเลยเปิดหน้าแรกข้อแรกก็จะเริ่มได้พบอ่านไปแต่นี้พูดถึงเรื่องเดียวเรื่องพวกปุพเพกตเหตุวาทหมายถึงว่าพวกที่มีวาทะวกรรมเก่าทั้งนั้นที่เอื้ออำนวยให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางที่จะลบล้างกรรมเก่าได้ให้สาบสูญจะต้องรับกรรมต่อไปเพราะเหตุนั้นการเกิดมาในชาตินี้จะมีวิธีเดียวคือเผากรรมทรมานตนเองไม่สร้างกรรมใหม่แก่ผ่าทาขีดเถาถอนผมไม่ต้องโกนถอนเอาพวกที่ทรมานตนเองมาเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะเป็นศาสนาคู่แข่งในทางพระพุทธศาสนามาเป็นเวลาช้านานพร้อมกันศาสนาพุทธหมดไปมันยังไม่หมดในอินเดียเพราะความเคร่งพวกนี้กินเจไม่กินเนื้อไม่กินปลาผมก็ไม่แหไม่โกนถอนเอาพวกนี้ถือว่ากรรมเก่านี่จะทำให้คนดีคนชั่วอย่างไรก็อยู่ที่กรรมเก่ายังไงก็แก้ไม่ได้กรรมเก่าส่งมาทุกข์สุขต่างๆมีวิธีเดียวก็คือเผากรรมโดยการทรมานตนเองหน้าร้อนตากแดดทั้งวันแก้ผ้าบางพวกกำปั้นจนเล็บทะลุออกหลังมือหน้าฝนหน้าหนาวที่สุดไปนอนแช่น้ำหมายพวกนี้หุ่นทรมานใจคนเอาน้ำเสียบตามตัวน้ำหนองไหลเยอะบูเก่งมากก็ตายป่าพุทธเจ้าเคยเสด็จไปล้อเลียนในทางพุทธศาสนานี้ถ้าหากไปเชื่อว่ากรรมเก่าอย่างเดียวที่จะต้องส่งผลให้ตลอดกาลไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็ไม่มีทางที่จะบำเพ็ญพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงในทางพุทธศาสนาถือว่ามีทางที่จะออกจากกรรมมีทางที่จะทำให้กรรมเก่านี้หมดไปสิ้นไปเรียกว่าสัพพกรรมขยังปัตโตกระทำให้สิ้นกรรมบางทีท่านก็ใช้คำว่ากรรมนิโรโธคือดับกรรมไม่เป็นไปเพื่อก่อกรรมอีกเรียกว่ากรรมสมุทโยกรรมสมุทัยเรียกว่าไม่เป็นเหตุที่จะก่อกรรมใหม่ต่อไปอีกก็มีท่านได้ตรัสไว้เรื่องหลักกรรมนี่ละเอียดนะเราเข้าใจกันยากถ้าเข้าใจหลักกรรมได้ดีก็จะเข้าใจพุทธศาสนาได้อย่างดีทีนี้ถ้าหากเรามามัวคำนึงถึงผลของกรรมวิบากกรรมต่างๆส่งมาให้อยู่ตลอดทำอะไรก็มามัวภาวะผวังถึงแต่เรื่องกรรมเก่ามันก็จะเป็นปัญหาเองเพราะฉะนั้นผู้ใดยังบอกว่าไม่ต้องคำนึงถึงอดีตอติตานานวาคามายะนานปฏิกังเคอนาคตังไม่ต้องมามัวภาวะผวงถึงอนาคตแต่จงจัดการกับปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธะวิปัสสติเห็นธรรมขึ้นเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในปัจจุบันหมายถึงว่ามีสติควบคุมอยู่ทุกขณะในวิถีจิตปัจจุบันใน consistent เนี่ยตรงนี้เราจะเข้าใจเรื่องกรรมแล้วก็สามารถที่จะดับกรรมที่จะสลายกรรมก็มาพูดถึงเรื่องหลักกรรมในทางศาสนาต่างๆก่อนที่จะเข้าสู่พุทธศาสนาของเราจริงๆก็ยอมอดยอมทนเหนื่อยก็ถ้าเหนื่อยก็ให้คิดถึงอาตมาผู้พูดอยู่ในเนี่ย20 วันนี้เลยนะที่ไม่ได้ฉันอะไรทำไมมีแรงมาพูดให้ท่านฟังกินแต่น้ำถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยก็ขอให้คิดถึงอย่างนี้มีกำลังใจที่อดที่ทนอย่างนี้ไม่ได้หวังเป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าแต่อดทนเพื่อเป็นบรรทัดฐานเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้ที่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงในทางธรรมวัดนี้มันอดมันอยากมันขาดมันแคลนอาหารภิกษุสามเณร40-50อิ่มบ้างอดบ้างในบางวันก็ขอให้คิดถึงครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้กินมาเป็น20 วันแล้วอย่างนี้ท่านทำไมไม่ตายท่านทำไมมีแรงมาเทศมาสอนให้เราฟังท่านทำไมจึงมีแรงมานั่งสมาธิไม่ง่วงนอนให้เราเห็นแล้วพวกเราทำไมจะง่วงกันเหลือเกินนี่อย่างเงี้ยมันมีประโยชน์อย่างนี้ดอกให้กำลังใจแก่ท่านทั้งหลายในติฏฐิยสูตรเตกนิบาตอังคุตตนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่20ข้อที่501หน้าที่222พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องชุมทางแห่งความเชื่อชุมทางแห่งลัทธิ
มันมีลัทธิใหญ่ๆอยู่ในโลกนี้3 ลัทธินอกศาสนา 1. ปุเพกตเหตุวาทพวกเชื่อว่ากรรมเก่าอะไรที่กรรมเก่าไม่สามารถลบล้างได้การเชื่ออย่างนี้ก็ผิดนอกศาสนาพุทธก็ไม่มีทางที่จะออกไม่มีทางที่จะชำระชะล้างให้มันบริสุทธิ์ได้เราจำไม่ได้แล้วว่าเกิดมากี่แสนชาติกรรมมันก็ต้องเยอะภิกษุทั้งหลายกรรมนี้เหมือนได้เปียกพระพุทธเจ้าว่าเปรียบเสมือนได้เปียกกลุ่มได้เปียกป่วยการจะไปจัดไปสางมารเรื่องวิบากของกรรมต่อมาก็มีอีกลัทธิหนึ่งลัทธิอิสรนิมมานเหตุวาทลัทธิเชื่อพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลายจะบาปจะบุญจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์จะร่ำรวยจะมั่งมีสีสุขจะตกนรกจะขึ้นสวรรค์มันแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้า depend on the purpose of God นี่ศาสนานี้ก็ใหญ่มาพอสมควรตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าเขาก็ถือพระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลาย God Creator God Preserver God Destroyer เนี่ยเขามีพระพุทธเจ้าบอกว่า5 อย่างนี้มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้ตนเองดีงามได้มันก็แล้วแต่พระผู้เป็นเจ้ามันก็เลื่อนลอยงมงายไร้เหตุผลพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาประกาศอิสรภาพเหนือพระผู้เป็นเจ้า สังเกตดูตั้งแต่พระพุทธเจ้าเกิดปั๊บมาวันนั้นนะตามตำนานว่าท่านเดินได้แล้วก็พูดได้คำพูดของท่านอาสพิวาจาประกาศความยิ่งใหญ่เหนือพระผู้เป็นเจ้าประกาศอิสรภาพพูดง่ายว่าเป็นการประกาศอิสรภาพของมนุษย์ท่านบอกว่าอัคโคหะมัสมิ โลกัสสะเราเป็นผู้เลิศสูงสุดในโลกเห็นไหมหลังจากนั้นบอกว่าเศโธโลกัสสะหมัสมิเศโธหมัสมิโลกัสสะเราเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐในโลกหลังจากนั้นบอกว่าเชตโธหมัสมิโลกัสสะเราเป็นพี่ชายเป็นผู้ใหญ่กว่าคนอื่นในโลกหมายว่าเป็นคนแรกที่ยิ่งใหญ่ที่ประกาศอิสรภาพจากพระผู้เป็นจงเป็นเจ้าไม่ได้ฝากชีวิตจิตใจไว้กับพระผู้เป็นเจ้าแต่ฝากไว้กับการกระทำกับศักยภาพของมนุษย์พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าลัทธิอิสรนิมมานเหตุวาทหรือว่าอิสวรนิมมานเหตุวาทลัทธิพระผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่บันดาลให้เป็นสุขเป็นทุกข์นั่นก็นอกแนวในทางพระพุทธศาสนาถูกยันเข้าก็ไม่มีทางตอบมีพูดไปข้างๆคูๆจนด้วยเหตุผลทุกข์ยากลำบากอิ่มมีผีมันหิวโหยไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้ามันอยู่ที่เราอยู่ที่การกระทำของเราหนาวเกือบตายอ้อนบอนพระผู้เป็นเจ้าให้มีความอุ่นมันก็ไม่มีทำไมไปหาผ้าห่มมาห่มเอาเองต่อมาอีกมีลัทธิหนึ่งลัทธิเสี่ยงโชค อเหตุกะอปัจจกะอปัจจยะอเหตุกะวาทพวกลัทธิเสี่ยงโชคพวกนี้มัคคะเลโคสารเป็นโมฆะบุรุษอีกพระพุทธเจ้าบอกว่าพวกนี้ถือว่าจะสุขจะทุกข์จะร่ำจะรวยไม่จะมีพระผู้เป็นจงเป็นเจ้าที่ไหนบันดาลไม่จะกรรมเก่ากรรมใหม่ที่ไหนบันดาลมันเป็นไปเองเลวแต่มันสิเป็นไปคือหมอละโมเขาพูดเลวแต่มันสิเป็นไปคือมันเป็นไปเองจะสุขมันก็สุขไปเองจะทุกข์มันทุกข์ไปเองมันเป็นไปโดยบังเอิญนั่นน่ะไม่มีใครสร้างใครสรรจะไปฆ่าใครก็ไม่บาปพวกนี้ว่าเขาไปนู่นเองถือว่าคมมีดโลหะผ่านเข้าไปในโลหะในเลือดเนื้อไม่มีใครฆ่าใครไม่มีบาปไม่มีบุญพวกนี้ก็หนักเข้าไปอีกพระพุทธเจ้าบอกว่านอกแนวในทางพระพุทธศาสนาถ้าถืออย่างนี้ก็เบียดเบียนกันแล้วก็ไม่ขวนขวายไม่พยายามไม่เป็นไปเพื่อความเพียรไม่เป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งทุกข์มันขอให้ฟังให้ดีลัทธิเหล่านี้ไปอ่านดูเถิดไม่มีเวลาเล่าให้ฟังละเอียดอ่อนไปเปิดพระไตรปิฎก
ทิฏฐิยสูตรเอกนิบาตอังคุตรนิกายเล่มที่20นะจำไว้ให้ดีข้อที่501ถ้าภาษาบาลีก็หน้าที่222 222ภาษาไทยไม่ตรงกันเอาละเป็นกันว่าลัทธิต่างๆที่เล่ามานี้นอกแนวในทางพุทธศาสนานี้ใกล้ๆกันเกือบเหมือนกันนะถ้าคนไม่สังเกตกับลัทธินิคันธนาถบุตรในเทวทหสูตรลัทธิกรรมเก่าบุพเพกตเหตุวาทแต่ในทางพุทธศาสนานั้นถือว่ากรรมเก่าก็ให้ผลแต่ต้องอย่าลืมว่าตัดตอนมันไปตั้งแต่เก่าก็ดีใหม่นี่มาสร้างกรรมใหม่ได้บางทีพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบว่าบางคนทำบาปเพียงนิดหน่อยก็ตกนรกบางคนทำบาปนิดหน่อยก็ให้ผลในขณะนั้นชั่วขณะเดียวแล้วก็ไม่ไปต้องตกนรกให้ผลส่วนที่กรรมมากๆคือกรรมดีเขามากกรรมชั่วเขาทำนิดหน่อยแต่เขาไม่ตกนรกท่านก็เปรียบเหมือนบุคคลใส่เกลือเข้าไปในภาชนะน้ำน้อยนี่ช่วยฟังให้ดีนะใส่เกลือเข้าไปในภาชนะน้ำน้อยเกลือนั้นย่อมเค็มถ้าใส่เกลือเข้าไปในภาชนะน้ำมากเกลือก็ไม่เค็มเหมือนกับคนที่มีคุณงามความดีมากๆทำชั่วนิดหน่อยแล้วทำดีให้มันมากๆตักน้ำเจ้าเกลือให้มันเจงเล่งน้ำเท่าหาบ่เห็นตอนผลใส่เข้าไปเกลือช้อนหนึ่งเทเข้าไปใส่น้ำเข้าไปสัก50 หาบนี่มันก็ไม่เค็มเราทำชั่วนิดหนึ่งแต่เราทำดีมากๆละลายความชั่วบรรยากาศแห่งชีวิตให้มันเต็มไปด้วยความดีล้างซักฟอกออกส่วนความชั่วบางคนเขาทำนิดหน่อยเขาตกนรกเพราะเขาไม่มีคุณงามความดีเหมือนใส่เกลือเข้าไปในภาชนะน้ำน้อยเนี่ยเห็นไหมมันก็เค็มเกลือช้อนเดียวใส่เข้าไปในน้ำแก้วเดียวนี่เข้มอย่างเข้มข้นเลยอย่างที่เขาต้มเกลือที่อำเภอบ้านม่วงเปิดน้ำเกลือลงไปในห้วยซางมันก็เค็มไปหมดดูดขึ้นไปโตก้าไปดำนาอะไรข้าวก้ามันตายหมดต้นไม้ต้นไหลนังนะข้าวนกหนูปูปลามันก็เดือดร้อนไปหมดทีนี้เขาก็เอาน้ำมากๆมาล้างเกลือในหลวงท่านเสด็จมาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาบอกว่าห้ามทำในที่สุดเขาก็เปิดน้ำจากเขื่อนห้วยซางลงมาล้างมากๆให้มันไหลลงแม่น้ำสงครามมันก็จางหายไปอย่างเนี้ยนี่คือลักษณะของการให้ผลของกรรมกฎของกรรมก็คือกฎธรรมชาติขอให้ใจคำว่ากฎธรรมชาติพระพุทธเจ้าของเราท่านไม่ได้พูดอะไรมากมายเกินกว่าธรรมชาติกฎแห่งกรรมก็คือกฎของธรรมชาติธรรมชาตินั้นย่อมมีกฎตายตัวของมันในทางศัพท์ทางวิชาการในทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่านิยามนิยามนั่นแปลว่ากฎอย่างคำว่ากรรมนิยามแปลว่ากฎแห่งกรรมกรรมมันจะมีกฎอยู่ในตัวมันในทางพุทธศาสนานี่ท่านจัดไว้อยู่4นิยามคือ5กฎความจริงก็คือกฎอันเดียวนั่นแหละแต่ท่านแจกท่านแยกท่านซอยออกมาเพื่อความเข้าใจทราบซึ้งขึ้นเรียกว่า1กรรมนิยามเอากรรมนิยามนี่ขึ้นก่อนเลยก็ได้ความเป็นไปตามกฎธรรมดาธรรมชาติกฎแห่งกรรมทำอย่างนี้มันจะมีผลอย่างนี้ต่อกายต่อจิตอย่างไรต่อวิถีชีวิตอย่างไรต่อสังคมอย่างไร2จิตตนิยามตาความเป็นไปตามกฎธรรมดาธรรมชาติของจิตเมื่อจิตได้รับเจตสิกธรรมอย่างนี้จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นแล้วเจตสิกธรรมอย่างอื่นก็เกิดขึ้นไม่ได้ดีใจเกิดขึ้นเสียใจตายไปมีความสุขเกิดขึ้นความทุกข์ตายไปความทุกข์เกิดขึ้นความสุขตายไปไม่เป็นกฎธรรมดาธรรมชาติของมันต่อมาก็มีอีกพีชนิยมตาความเป็นไปตามธรรมดากฎแห่งธรรมดาของพืชพันธุ์ทั้งหลายมันก็เป็นไปตามกฎของมันอย่างที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยยาที่สังวปเตพิชังตาที่สังลปเตพลังนั่นแหละคือกฎที่เรียกว่าพีชนิยมตา
หว่านพืชเช่นไรก็ย่อมได้รับผลแห่งพืชเช่นนั้นหรือบางแห่งในพระบาลีท่านใช้คำว่ายาที่สังวัพเตพิชังตาที่สังละหะเตพลังแปลว่าหวานพืชเช่นไรพืชเช่นนั้นย่อมงอกขึ้นมานี่ชัดเจนเข้าไปอีกหวานมะม่วงก็มะม่วงเกิดขึ้นมาแล้วปลูกมะม่วงไม่ใช่เกิดมาเป็นมะขามไม่ใช่เกิดมาเป็นลูกมะตูมนี่คือกฎธรรมดาธรรมชาติของพืชการสืบพันธุ์ของมันบางอันสืบพันธุ์ด้วยหน่อบางอันสืบพันธุ์ด้วยตาบางอันสืบพันธุ์ด้วยเมล็ดบางอันสืบพันธุ์ด้วยลำต้นอย่างนี้แหละต่อมาก็อุตุนิยามตาความเป็นไปตามกฎของธรรมดาธรรมชาติดินฟ้าอากาศอุณหภูมิความร้อนความหนาวอย่างเมื่อมันร้อนขึ้นมาก็เหือไหลออกมานั่นเรียกว่าอุตุนิยามตากฎของอุณหภูมิถ้ามันหนาวขึ้นมาก็สั่นวักขึ้นอย่างนี้เมื่อมันน้ำอยู่ดีๆเอาไปใส่ในกาต้มเข้าไปมันได้รับความร้อนขึ้นมาเดือดเป็นไอระเหยขึ้นเอาไปใส่ตู้เย็นข้าวที่มีสาร CFC คลอโรฟลูโรคาร์บอนขึ้นมามันก็เป็นน้ำแข็งอย่างนี้มันเป็นกฎธรรมดาธรรมชาติของอุณหภูมิเรียกว่าอุตุนิยามตาต่อมาก็ธรรมนิยามตาความเป็นไปตามกฎของธรรมชาติมีเกิดและก็มีแก่มีเจ็บมีตายอันนี้จังทุกขังอนัตตาทั้งหมดนั้นเป็นกฎของธรรมชาติความจริงทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นกรรมนิยามจิตตนิยามตากรรมนิยามตาพีชนิยามตาอุตุนิยามตามันก็รวมอยู่ที่ธรรมนิยามตานี่เองแต่ท่านต้องการให้เราเข้าใจละเอียดขึ้นท่านก็แจกแยกแยะซอยมันออกมาซอยมันออกมาเหมือนกับประเทศไทยนี่แหละซอยออกมามีจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ขึ้นมาอย่างนี้แหละเหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวนั่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศเป็นที่รวมพลังแห่งจิตแห่งใจแต่ก็ซอยออกมามีรัฐมนตรีมีนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีศูนย์รวมเข้ามาอันเดียวกันคือพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกรรมไม่ว่าจะเป็นจิตไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารดินฟ้าอากาศมันรวมอยู่ที่ธรรมคือธรรมชาติฟังให้ดีนะท่านอาจจะไม่สนุกสนานแต่ท่านจะต้องฟังอย่างมีสติอย่างมีปัญญาก้าวหน้าในทางศีลทางธรรมจำศีลกันมาหลายวันพระแล้วจะมามัวย่ำตอกอยู่กับที่เก่าเรียนหนังสือกขกกามันควรจะก้าวหน้าเข้าไปว่าทำบุญก็ดีทำบาปก็ดีต่างๆเนี่ยมันมีการให้ผลของมาเป็นระดับและในขณะเดียวกันที่สูงกว่านี้ยังมีอีกการกระทำให้หมดไปสิ้นไปหมดกรรมสิ้นกรรมดับกรรมไม่มีกรรมเกิดมาอีกพระอรหันต์พระอริยเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าเป็นผู้สิ้นกรรมกรรมมะขยังปัตโตสัพพกรรมมะขยังปัตโตกระทำให้สิ้นกรรมกรรมนิโรโธดับกรรมทั้งปวงไม่เป็นไปเพื่อก่อกรรมอีกรรมสมุทโยไม่มีกรรมที่จะมาก่อใหม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้แก่กรรมอีกให้พิจารณาให้สังเกตองคุลิมานฆ่าคนตายมาเป็นพันในชีวิตนั่นแหละในชีวิตเดียวกันเนี่ยทำไมจึงเป็นพระอรหันต์ได้บางคนทำบาปทำชั่วมามากแต่กลายเป็นพระอรหันต์ได้ในขณะนั้นมันมีกฎเกณฑ์ของมันและก็มีหนทางที่จะออกจากมันอยู่ในทางพุทธศาสนาไม่ปฏิเสธกรรมเก่าแต่มีการกระทำให้หมดไปสิ้นไปซึ่งกรรมเก่าเพราะเห็นนั้นเรื่องวิบากแห่งกรรมบางทีพระพุทธเจ้าก็บอกว่าป่วยการจะไปจัดไปสางมันเป็นเหมือนกลุ่มได้เปียกๆมันยุ่งแต่จงหาทางออกจากกรรมให้ได้ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎแห่งกรรมคือผลแห่งกรรมนะพูดอีกอย่างเรียกว่าผลแห่งกรรมตรงนี้ขอให้เข้าใจดีๆนะจะต้องทำความเข้าใจอย่างละเอียดอ่อนด้วยสติปัญญาทำความเพียรไปด้วยฟังไปด้วยพิจารณาไปด้วยมันอยู่ในจิตนี้ทั้งหมดมโนกรรมนี้เนี่ยก่อให้เกิดวจีกรรมให้เกิดกายกรรมกรรมทั้งหมดมันเริ่มต้นที่มโนกรรมเพราะเห็นนั้นจิตดวงเดียวนี้แหละที่สั่งสมเอาทั้งบุญทั้งบาปกรรมในอดีตก็ดีกรรมในปัจจุบันก็ดีส่วนที่เป็นเหตุมาสู่ผลส่วนที่จะเป็นผลในขณะนี้ก่อเหตุใหม่ไปสู่ผลในอนาคตเองเหตุในอดีตสู่ผลปัจจุบันเหตุในปัจจุบันสู่ผลอนาคตมันอยู่ในจิตดวงเดียว
ขอให้ทำความเข้าใจให้ดีๆถึงแม้ว่าเรื่องกรรมวิบากนี่มันเป็นอจินไตยคนนี้ทำบาปอะไรจึงได้มาเป็นอย่างนี้ทำบุญอะไรจึงมาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้จะไปสู่อะไรที่ไหนวิบากแห่งกรรมพระพุทธเจ้าเรียกว่าอจินไตยอจินไตยแปลว่าไม่ใช่สิ่งที่จะพึงคิดพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าคนธรรมดาเอาไปคิดไปพิจารณาว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นคิดจนตายเป็นบ้าพระพุทธเจ้าว่ามีส่วนแห่งความเดือดร้อนเป็นบ้าฌานวิสัยของผู้ใดฌานผู้มีฌานเราเป็นคนธรรมดาคิดยังไงก็ไม่เข้าใจคิดไปคิดมาก็จะบ้าตายเป็นโรคประสาทเท่านั้นกรรมวิบากเรื่องผลของกรรมนี่ก็คิดไม่ได้หรอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเป็นเรื่องอจินไตยคิดไปก็มีส่วนเดือดร้อนเป็นบ้าพระพุทธเจ้าว่าอุมมาตัสสะภาคีอัสสะหมายความว่ามีส่วนแห่งความเป็นบ้าต่อมาก็โลกจินตาการคิดเรื่องโลกเกิดมาจากใครเป็นผู้สร้างโลกอย่างไรอย่างพวกอภิปรัชญาพวกต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่ให้เข้าไปคิดสิ่งเหล่านี้แล้วจะเดือดร้อนต่อมาเป็นบ้ามันจะอัดอั้นพูดง่ายๆคิดไปคิดมามันก็อัดอั้นตันใจหาทางไปทางมาไม่ออกก็บ้ากินหัวแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปแตะต้องไม่ได้อย่างเรื่องกรรมเรื่องกฎของกรรมไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแตะต้องไม่ได้ที่บอกว่าอจินไตยนั้นขอให้เข้าใจนะไม่ใช่ว่าไม่ให้คิดคิดได้แต่ว่าคิดเฉยให้เข้าใจนั้นไม่ได้มันจะเป็นบ้าตายแต่สิ่งเหล่านี้มันจะรู้ได้ด้วยความรู้ไม่จะรู้ได้ด้วยคิดคำนวณคาดการเอาคิดไปคิดมามันก็จะอัดอั้นมันก็จะติดตันไปไม่ได้บ้าตายแต่มันจะรู้ได้ด้วยรู้เข้าใจไหมคือรู้ได้ด้วยความรู้ไม่ใช่รู้ได้โดยคิดเข้าไปรู้อันนี้ที่พูดให้เป็นแนวไว้ก่อนถ้าท่านอยากจะเข้าใจเรื่องกรรมจริงๆท่านก็จะต้องเจริญสมาธิภาวนาให้ละเอียดแล้วมันจะเข้าไปรู้ก่อนอื่นในนี้เราก็พูดถึงเรื่องกรรมว่ากรรมนี่มันเป็นกฎธรรมดาที่เรียกว่ากรรมนิยามตากฎแห่งกรรมกฎธรรมดาธรรมชาติของการกระทำแล้วมันจะต้องมีผลออกมาทันทีอย่างที่เราได้ยินสัพพังนลานังสัพพลังสุจินนังขึ้นชื่อว่ากรรมนั้นใครได้กระทำแล้วจะต้องได้รับผลไม่มีทางหนีไปได้แม้เล็กน้อยก็จะต้องได้ผลไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วที่นี้ผลของมันเป็นอย่างไรตรงนี้เรามาดูการให้ผลของกรรมการให้ผลของกรรมนี้จะมีอยู่4ระดับ4ช่วงช่วยฟังให้ดีนะทำปุ๊บได้ปั๊บในขณะนั้นเรียกว่าระดับจิตอย่างท่านคิดเมตตาปาณีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ให้ผลทันทีผลของเมตตานั้นเป็นกรรมดีใจของท่านก็เย็นฉ่ำเบิกบานแจ่มใสถ้าท่านโกรธขึ้นมาผลของความโกรธก็ออกมาทันทีเลยใจเร่าร้อนเป็นทุกข์อย่างนี้มันทันทีทันใดซัดเดนลี่ทันทีอย่างนี้เรียกว่าผลของกรรมนั้นมีอยู่4ระดับ1ระดับจิตใจในขณะนั้น2ระดับยาวออกมาหน่อยก็ระดับทางร่างกายระดับบุคลิกภาพ3ยาวมาหน่อยก็ช่วงระดับแห่งวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตจะเป็นลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศที่เรียกว่าโลกธรรมช่วงนี้ช่วงวิถีชีวิตก็มันก็เกิดมาจากกรรมของการกระทำนั่นแหละต่อมาก็มาถึงช่วงสังคมยาวมาถึงสังคมนะการกระทำนั้นไม่ใช่ได้ผลแต่เราคนเดียวได้ผลกับทั้งคนรอบข้างลูกเมียภรรยาสามีตลอดทั้งประเทศชาติสังคมส่วนรวมจะได้รับผลของการกระทำของคนทุกๆคนนี่มันมารวมกันเข้าอย่างทุกวันนี้เกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดพายุกระหน่ำเอาก็คือผลกรรมที่มนุษย์ทั้งหลายทำรวมกันก็สะท้อนมาสู่สังคมแต่ก่อนที่จะมาถึงสังคมมันจะต้องถึงตนเองคือถึงจิตใจตนเองในขณะนั้นทำปุ๊บได้ปั๊บเพราะฉะนั้นคำว่ากัลยาณการีกัลยาณังจึงแปลว่าทำดีๆทำชั่วไม่มีคำว่ากัลยาณกาลีรัพเตกัลยาณังไม่ได้ว่าอย่างนี้
ทำดีได้รับผลดีผลดีมันจะมาทีหลังอีกแบบหนึ่งแบบไหนอ่ะมันต้องมีส่วนประกอบที่จะให้ผลของมันต้องอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยคือพวกคติสมบัติอุปธิสมบัติกาลสมบัติประโยคาสมบัติสี่อันนี้เป็นการให้ผลของกรรมในวิถีชีวิตของคนอย่างกรรมดีเขาทำกรรมดีในคติที่ไม่ดีคติวิบัติอย่างคนหนึ่งเขาไปคติไม่ว่าที่ไปที่มาที่อยู่ที่กินอย่างคนหนึ่งไม่กินเหล้าเมายาซื่อสัตย์สุจริตไม่เล่นด้วยแต่ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ขี้เหล้าเมายาสมมุติว่าข้าราชการคนหนึ่งเนี่ยแกเป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานจริงจังซื่อสัตย์ต่อหน้าที่รับผิดชอบไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแม้จะเป็นผู้ใหญ่แต่ไปอยู่ในกลุ่มผู้บังคับบัญชาที่เคยเสียนิสัยกินเหล้าสัมภเวสีเมาเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเฮงโกงคอร์รัปชันพอคนนี้เข้าไปความดีของคนนี้มาอยู่ในคติวิบัติกลายเป็นความดีที่เป็นความชั่วซ้ำเขาเกลียดเลยหมดทั้งฝูงเลยเพราะเขาชั่วหมอนี่ดีคนเดียวนี่เพราะฉะนั้นก็จะเกิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำไมฉันทำดีเขาจึงมาเกลียดฉันนั่นต้องเข้าใจเหตุปัจจัยตรงนี้เขามาอยู่สู่คติวิบัติไม่ใช่สู่คติสมบัติคติที่มาที่ไปที่อยู่ที่กินสมมติว่าข้าราชการคนหนึ่งแกอยู่ในวงราชการผู้หลักผู้ใหญ่ในขณะนั้นที่ปกครองแกนกินเหล้าเมายาเจ้าชู้แต่อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาแกก็กินเหล้าเมายาเหมือนกันเจ้าชู้แกก็หาผู้หญิงสาวรุ่นใจแตกสาวใหญ่ใจถึงแม่หมายใจปั้มผู้หญิงผัวเผลอตรงไหนเอาไปต้อนเอาไปฝากเจ้านายชวนเจ้านายมาสนุกสนานกินเหล้ากันบ่อยๆแกได้2 ขั้นเพราะอะไรเพราะว่าแกอยู่ในคติสมบัติคือเจ้านายผู้จะพิจารณาคุณงามความดีของแกนั้นเป็นคนชอบอย่างนี้มันก็เลยมาเข้าท่าแต่นี่อีกคนหนึ่งดีมากเลยเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชารับผิดชอบการงานดีมากแต่แกไม่รู้จักประจบสพเจ้านายกินเหล้าเมายาเจ้านายเจ้าชู้แกไม่สนใจเจ้านายมาหาเหล้าขวดเดียวจอกเดียวแก้วเดียวก็ไม่ได้กินแกไม่สนใจเพราะว่าแกเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมเจ้านายไม่ชอบขี้หน้าซ้ำเงินเดือนก็ไม่ขึ้น2 ขั้น3 ขั้นครึ่งขั้นก็ไม่ได้อย่างนี้แต่อย่าลืมว่าความดีของคนนั้นไม่ได้สูญหายไปไหนแต่มันยังให้ผลอยู่ในระดับ2 ระดับก่อนคือระดับจิตบุคคลที่สั่งสมสิ่งใดไว้ก็มากด้วยสิ่งนั้นในจิตใจของแกก็เป็นจิตดีตลอดคือรับผิดชอบตลอดรู้จักบาปบุญคุณโทษอยู่ตลอดซื่อสัตย์สุจริตแกไม่กินเลยเหล้าไม่ก้มหัวให้แกความชั่วแกไม่สูบเลยบุหรี่ไม่เล่นเลยการพนันนี่แกดีแล้วจิตใจแกดีนี่เห็นไหมกัลยาณการีกัลยาณังทำดีใจแกดีต่อมาก็มาให้ผลทางช่วงต่อมาทางกายทางบุคลิกภาพหมายความว่าเมื่อจิตใจแกดีแล้วหน้าตาแกก็แจ่มใสเบิกบานแกไม่กินเหล้าเมายาแกก็ไม่แก่เกินวัยแกไม่สูบบุหรี่ก็ไม่เป็นโรคปอดไปไหนก็ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบคลุ้งนะตาแกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่บีบคั้นเพราะว่าจิตใจของแกดีเพราะแกทำแต่คุณงามความดีแกก็ไม่เศร้ามองใจนี่มันได้ระดับ1ระดับ2มันได้อยู่ในขณะนั้นแต่มันมาถึงระดับวิถีชีวิตแทนที่จะได้ขึ้นเงินเดือน2 ขั้นแกกับไม่ได้กับเขาเพราะว่าตรงนี้มันต้องขึ้นกับส่วนประกอบอาตมาอยากจะพูดว่าสังคมนิยามเมื่อกี้เราพูดถึงจิตตนิยามตาธรรมดาธรรมชาติกฎธรรมชาติของจิตกรรมนิยามตาธรรมดาธรรมชาติกฎธรรมดาของกรรมอุตุนิยามตากฎธรรมดาของดินฟ้าอากาศอุณหภูมิต่อมาพีชนิยามตากฎธรรมดาธรรมชาติของพืชพันธุ์ธัญญาหารปลูกอะไรต้องได้รับผลสิ่งนั้นปลูกมะม่วงเกินมะม่วงปลูกมะขามเกินมะขามไม่เป็นลูกไม้อย่างอื่นไปได้ต่อมาธรรมนิยามตากฎธรรมดาของธรรมชาติมีเกิดและมีแก่มีเจ็บมีตายอยากจะพูดอีกกันอันหนึ่งก็คือสังคมนิยามตากฎของสังคมค่านิยมสังคมนี้เป็นอย่างนี้เรามาทำดีอยู่ในสังคมที่เขาไม่ยินยอมไม่ยอมรับสิ่งที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่ความชั่วตรงนี้กรรมก็ยังไม่ให้ผลในช่วงวิถีชีวิตทางลาภยศสรรเสริญสุข
แต่สองขั้นเขาได้แน่นอนต่อมาก็สังคมวิถีระบบของสังคมกรรมก็จะให้ผลหมอนี้แกมีแต่ทำคุณงามความดีแกก็ไม่ต้องก่อกรรมทำเข็นเผาโลกเผาสังคมให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจนะว่ากรรมนี้ให้ผลกันถึง4 ช่วงไม่มีเลยที่จะไม่ให้ผลทีนี้ช่วงยาวๆมาลองดูช่วงยาวๆช่วงวิถีชีวิตบางทีกรรมนั้นแรงมากมีพลังมากถ้าอยากจะเห็นว่ากรรมให้ผลอย่างไรกฎของกรรมอย่างไรนี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายเนี่ยเจริญสมาธิภาวนามากๆให้มันรู้เท่าทันจิตตนเองแล้วก็จะเห็นว่าจิตของเรานั้นมันมีระดับอยู่2 ระดับคือระดับปัจจุบันเรียกว่าวิถีจิตหรือว่า consciousness เป็นภาษาฝรั่งแล้วก็ระดับไร้สำนึกเป็นระดับเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เกิดมาจนวันนี้หรือตั้งแต่เกิดมาเป็นแสนชาติจิตพวกนี้จะเก็บไว้หมดไม่ว่าจะเป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นบุญจิตไร้สำนึกอันนี้แรงมากมีกำลังกว่าจิตปัจจุบันเป็นล้านๆเท่าเมื่อมันขึ้นมาแล้วจะมีอานุภาพเนื้อกายก็ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าปาปะโลกก็ได้ก่อให้เกิดอันตรายต่างๆทางชั่วหรือว่าทางดีก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่งามอย่างที่เราสืบค้นไม่ถึงต้นเขาสืบสาวไม่เห็นเหตุเห็นผลเพราะกรรมนั่นแหละที่จิตใต้สำนึกไร้สำนึกเก็บไว้จิตประเภทนี้ภาษาบาลีเรียกว่าภวังคจิตที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า state of state of subconscious mind state of subconscious หรือบางทีก็บอก function of state of subconscious mind คือการทำงานของจิตไร้สำนึกมันจะเก็บไว้ทุกอย่างทีนี้เราจะเห็นได้ว่าลองเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับน้ำในแม่น้ำใหญ่ๆในห้วยหนองของบึงเราจะเห็นผิวน้ำเนี่ยเห็นได้แต่ใต้ผิวน้ำลงไปกว้างๆลึกๆนั้นมีมากกว่าในผิวน้ำอยู่ใต้ผิวน้ำจิตที่เราเอามานึกคิดอยู่ในปัจจุบันรู้สึกตัวเป็นคอนซิสเทนต์อยู่ในนิดเดียวกับจิตที่มันในสั่งสมอะไรต่ออะไรไว้ในอดีตจิตส่วนที่มันสั่งสมอะไรต่ออะไรไว้เนี่ยมันมีมากกว่ากันเป็นล้านเท่าทุกวันนี้เราจำอะไรได้บ้างตั้งแต่เช้ามาจนถึงเย็นนี่เราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำย้อนไปถึงเมื่อวานเมื่อซืนถึงเดือนก่อนถึงปีกายก็ยิ่งเลอะเลือนไปยิ่งจำได้ไม่ได้แต่อย่าลืมว่าชีวิตเราเกิดมานี่หลายปีและเกิดมาอีกหลายชาติสิ่งที่ผ่านพบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ่งที่เคยนึกคิดสิ่งที่กระทำลงไปจิตเดี๋ยวนี้เราจำได้นิดเดียวในปัจจุบันนี้แต่จิตไร้สำนึกใต้สำนึกเขาเก็บไว้หมดนะเขาไม่ได้ลืมนะเขาก็จะเก็บของเขาไว้ตลอดมาเลยเหมือนกับบ่อล้างๆอันหนึ่งคือน้ำสางห้างพูดภาษาอีสานบ้านเราทิ้งอะไรต่ออะไรลงไปหมักหมมลงไปแต่มันไม่ไปไหนมันอยู่ในบ่อนั่นแหละถ้าเราลื้อบ่อขึ้นมาเราจะเห็นหมดทุกอย่างอยู่ในนั้นจิตนี้ได้สั่งสมไว้ทุกอย่างทั้งความดีทั้งความชั่วทั้งบุญและบาปจิตใต้สำนึกนี้แล้ววันดีคืนดีมันก็จะเอาขึ้นมาจากภวังคจิตสู่วิถีจิตในปัจจุบันเมื่ออันนี้โผล่ขึ้นมาแล้ววิถีจิตนี้ไม่มีแรงต้านทานหรอกอ่อนปวกเปียกไปเลยเราจะขอเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังไกลๆนี่แหละที่วัดเรานี่มีหลวงปู่หลวงปู่นี่ท่านบวชมา20 ปีแล้วมีอยู่วันหนึ่งท่านก็บวชมา10 กว่าพรรษาแล้วท่านก็ทำความเพียรเจริญสมาธิภาวนาไม่ได้ขาดและเป็นคนขยันมากเลิกจากนั่งสมาธิท่านก็เดินจงกรมไม่สุงสิงกับใครจิตใจของท่านฝักใฝ่ความเพียรปรารภความเพียรซึ่งหาได้ยากจะมีคนชนิดนี้หาได้ยากมากแต่เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งท่านอ้าปากไม่ขึ้นกินข้าวไม่ได้พูดง่ายว่าไม่ขึ้นเลยได้ใส่ข้าวเนี่ยต้องทำปั้นข้าวแปรแย่เข้าไปหาหมอเขาก็ไม่รู้ตรวจหาสาเหตุอะไรก็ไม่พบ
เขาบอกว่าบางทีก็จะหายบางทีก็จะไม่หายอาจจะเป็นอัมพาตท่านก็กลัวท่านก็ตกใจ15 วันมานะเกือบจะเป็นเดือนมันก็ไม่หายกินยาแล้วก็แล้วฉีดยาแล้วก็แล้วทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าไม่ใช่เป็นกรรมหรือได้ไปทำกรรมอะไรไว้พอได้คิดเพียงเท่านี้พอได้ยินคำนี้เองท่านก็นึกได้ทันทีเลยนึกได้ทันทีว่าทำอะไรครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าไปตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลยอมสารภาพบุญกรรมที่ทำมาก็แผ่ส่วนกุศลให้แล้วท่านก็ไปตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลในคืนนั้นแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาพอพรุ่งนี้เช้าหายไปเป็นปิดทิ้งอะไรรู้ไหมครั้งแรกนั้นพอพูดอย่างที่ท่านก็นึกได้เมื่อตอนที่ท่านเป็นคฤหัสถ์ท่านขยันทำมาหากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวลูกเต่าเหล่าล้านไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเป็นคนขยันถึงแม้จะไม่ทำบาปเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมแต่ก็มันจำเป็นต้องทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่ากบฆ่าเขียดต้องมาทำไร่ไถนาในช่วงระยะก่อนบวชประมาณสัก10 ปีติดกันท่านก็ทำสวนแตงโมหลังจากทำนานแล้วก็ทำสวนแตงโมทำสวนแตงโมท่านก็ปลูกแตงโมแล้วก็ปลูกข้าวโพดสลับกันไปตามแถวแตงโมระหว่างร่องห่างระหว่างแถวกับแถวเนี่ยห่างเอาไว้พอแตงโมขึ้นเป็นเครือเป็นศอกเป็นแขนแล้วก็ข้าวโพดมันก็ขึ้นเขียวๆหญ้ามันก็เริ่มเกิดระหว่างร่องทั้งกระไถร่องแตงโมนี่เป็นการดายหญ้าไปในตัวในขณะเดียวกันก็เอาดินที่มันล้วนสุยนี่เอาไปกลบโคนของมันในขณะไถเนี่ยควายมันก็ลากไถไปใกล้ต้นข้าวโพดมันก็กัดกินถ้าก็ดึงไว้มันเผลอมันอะไรมันก็กัดกินเพราะมันก็หิวอาหารเนี่ยข้าวโพดมันก็อร่อยท่านก็โกรธขึ้นมาก็นึกขึ้นมาได้ก็ไปเอาเชือกมาสั้นๆก็มาสอดเข้าไปในเขาในตะพายมันก็ผูกปากมันไว้ผูกปากมันเลยแล้วก็ไถไปพอไปถึงต้นข้าวโพดมันก็ยื่นปากมันก็ไปใส่ไปจะกินแต่มันอ้าปากไม่ขึ้นเพราะถูกมัดเอาไว้แล้วมันอ้าไม่ขึ้นมันก็ได้แต่ดมไปเห็นต้นไหนมันก็ดมท่านก็หัวเราะนั่นมึงคักบ่บาดนี่ท่านเซิร์นมึงกินอีกว่าอะไรเงี้ยมันก็กินไม่ได้มันก็ดมหัวมันไปท่านก็หัวเราะยิ้มก็ยิ้มอยู่ในใจว่าท่านฉลาดนึกว่าฉลาดกว่ามันทำอย่างนั้นเป็นเวลาเป็น10 ปีพอมาบวชแล้วเป็น10 ปีเจริญสมาธิภาวนาวันหนึ่งก็อ้าปากไม่ขึ้นการอ้าปากไม่ขึ้นไม่ใช่วันเดียวนะเป็น15 วันเกือบเดือนไปหาหมอก็ไม่รู้สาเหตุให้ยามาบอกว่าบางทีก็อาจจะดีบางทีก็อาจจะไม่ดีอาจจะเป็นอัมพาตข้าวเหนียวในปั้นเป็นปั้นเอาเข้าไม่ได้ต้องทำปั้นน้อยๆแปรแบนๆแย่เข้าไปพอครูบาอาจารย์บอกว่าไม่ใช่มันเป็นกรรมหรือได้ไปทำบาปทำกรรมอะไรได้อะไรไว้บ้างให้ไปอุทิศส่วนกุศลให้เขาเสียพอพูดแค่นี้ท่านระลึกได้ทันทีเลยครั้งแรกทำไมระลึกไม่ได้วิถีจิตในขณะนั้นไม่สามารถระลึกได้แต่พระวังคจิตส่วนลึกเขาเก็บไว้ตั้งแต่ลงมือทำนู่นเขาไม่ได้เอาไปไหนเขาไม่ได้ลืมเขาเก็บไว้ยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ในที่สุดเขาก็มาสารภาพเขามาลงโทษตัวเองนั่นไม่ใช่ใครมาลงโทษไม่ใช่เทวดาฟ้าดินที่ไหนแต่มันเป็นกรรมนิยามตาเป็นกฎแห่งกรรมท่านก็ระลึกได้ท่านก็ไปตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลพรุ่งนี้เช้าก็หายปากกินคำเขาล้มมากรุงนี่ก็ได้ไม่เชื่อก็ลองถามท่านดูนะท่านยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าทำความเพียรกับท่านอย่างนี้เอาล่ะเดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปว่ามันมาได้อย่างไรกรรมเนี่ยต่อมาก็มีอีกองค์หนึ่งเนี่ยนั่งในตรงเนี้ยครูบากันเนี่ยเป็นฝีเสก้น9 ปีไปหาหมอผ่าแล้วผ่าอีกยาที่ไหนกินหายตรงนี้ขึ้นตรงนั้นหายตรงนั้นขึ้นตรงนี้เขาบอกฝีปอนเอียนเอาไปหาหมอมาห่มมาต้มหมดปัญญาที่จะรักษาเขาว่ากินเผ็ดกินเค็มกินข้าวมันผิดเลิก
กินเนื้อกินปลากินเจมา9 ปีไม่หายจะมาบวชนาคหลวงครบ60 ปี60 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบวชไม่ได้เพราะเป็นฝีใครจะให้บวชในที่สุดก็สมสารไปเที่ยวรักษามาจนถึงที่นี่จะไปรักษากับพระอาดามาก็เทศน์ให้ฟังบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดถึงโลกดูก่อนภิกษุทั้งหลายโลกบางชนิดเกิดมาจากดีเป็นสมุฏฐานโลกบางชนิดเกิดมาจากเสมหะเป็นสมุฏฐานโลกบางชนิดเกิดมาจากการบริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอเป็นสมุฏฐานโลกบางชนิดเกิดมาจากกรรมเป็นสมุฏฐานฟังให้ดีนะโลกกรรมก็มีนะแต่อย่าเข้าใจว่าโลกเกิดมาจากกรรมหมดทุกอย่างนะไม่ใช่นะโลกบางอย่างเกิดมาจากดีบ้านเฮาว่าบีหั่นนะบีบอดีโลกบางชนิดเกิดมาจากเสมหะโลกบางชนิดเกิดมาจากลมโลกบางชนิดเกิดมาจากการบริหารยืนเดินนั่งนอนไม่สม่ำเสมอมันพลิกล็อกมันเอ็นเข้าซวงจังสิจะว่ากรรมยังไงอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ละเอียดมากและอันสุดท้ายท่านบอกว่าโลกบางอย่างเกิดมาจากกรรมเป็นสมุฏฐานปาปะโลกในสมัยพุทธเจ้าก็มีพระโกกาลิกะเสนาธิการหมอหัวเสหูพระเทวทัตวางแผนให้พระเทวทัตตอนสุดท้ายวางแผนให้พระเทวทัตกินเจแล้วประกาศขอให้พระพุทธเจ้าประกาศ5 ประการบัญญัติ5 ประการที่พระเทวทัตคิดได้ความจริงไม่ใช่พระเทวทัตดอกคิดพระโกกาลิกะองค์เนี้ยไปขอพระพุทธเจ้าให้พระทั้งหลายเนี่ยอยู่ในโคนไม้เป็นวัดตลอดกาลอย่าได้อยู่ในที่มุงที่บังถ้าให้อยู่ที่มุงที่บังผิดแล้วต่อมาให้บิณฑบาตกินตลอดกาลไม่ให้ไปชั้นในที่นิมนต์อย่างนี้แล้วต่อมาให้พระนุ่งห่มผ้าบังสกุลจนตายไม่ให้ไปนุ่งผ้าคือหะบอดีจีบอนอย่างนี้ให้อยู่ป่าจนตายให้ไม่ให้พระนี่บริโภคเนื้อบริโภคปลาให้ฉันพืชฉันผักฉันเจจนตายอย่างนี้เมื่อพระพุทธเจ้าไม่เอาด้วยก็เอาความเข่งนี้ไปโจมตีให้คนทั้งหลายเกิดความเลื่อมใสจนพระทั้งหลายหลงเข้าไปบวชด้วย500 องค์พระเทวทัตเอาจุดนี้ไปโจมตีไปทำให้สงฆ์แตกกันได้แต่อย่าลืมว่าคนที่ออกแผนนี่คือพระองค์นี้โกกาลิกานี้สุดท้ายมาก็บาปเป็นบาปปาปะโลกเป็นโลกบาปโลกกรรมดังกล่าวแล้วเป็นเม็ดฟืนคันขึ้นมาในตัวครั้งแรกก็เม็ดเท่าเป็นตุ่มขึ้นมาเท่าเม็ดผักกาดต่อมาเท่าเม็ดถั่วเขียวถั่วเหลืองต่อมาก็เท่าเม็ดพุทราต่อมาก็โตขึ้นเท่ากำปั้นเท่าเม็ดมะตูมต่อมาก็แตกน้ำหนองไหลเลือดไหลไม่หายไปไหนเน่าเฟะทรมานจนตายหมอไหนรักษาไม่หายเรียกว่าปาปะโลกนี่ครูบากันนี่9 ปีเป็นโรคชนิดนี้เป็นฝีหลังจากนั้นก็กินเจมาอีก9 ปีกลัวมันจะเห็นโรคมาถึงที่นี่อาตมาก็เทศให้ฟังว่าโอ้ยโรคบางชนิดมันเกิดมาจากกรรมนะหมอที่ไหนก็รักษาไม่หายดอกต้องเอาธรรมะรักษาจะจำศีลเจริญสมาธิภาวนาฝึกฝนตนเองใช้นี่ใช้กรรมแผ่บุญแผ่กุศลที่ได้กระทำอะไรไว้เราอาจจะจำไม่ได้แต่จิตใต้สำนึกมันจำได้แค่ก็เลยไม่ไปรักษาที่ไหนอยู่กับอาตมานุ่งขาวห่มขาวโกนผมกินข้าวเวลาเดียวฉันเจอาตมาก็บอกว่าไม่ต้องไปกินมันดอกจงเจกินมันตามมีตามเกิดชาวบ้านเอาอะไรมาให้ก็กินมันไปเถอะแกกินไม่ได้เพราะว่าเคยกินเจมาแล้วตั้ง9 ปีในที่สุดต้องมาฝึกกินเนื้อกินปลาธรรมดาเนี่ยอุ้ยมันยากมันเจนกินไม่ได้มันจะรากมันจะอาเจียนต้องไปเอาเถาบอระเพ็ดเอาเครือเขาห่อคบบอระเพ็ดขมมาตำดีๆมากินกับข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกกินกับปลาล่ากินกับเนื้อเพราะว่าเอาขมนี่มาตัดข่าวตัดอะไรดูที่มันกินแล้วมันติดนะอย่าลืมว่าฝึกอะไรมันได้อันนั้นฝึกกินเหล้ามันยิ่งเป็นยาพิษมันก็ยังติดนั่นก็คือกรรมเหมือนกันการฝึกนั้น
มันก็เข้าไปติดอยู่ในใจจากใจแล้วก็มาสู่บุคลิกภาพทางกายฝึกกินเจก็ติดเจนั่นก็คือกรรมนั่นแหละผลของกรรมก็คือทำให้เราติดขึ้นมาได้เหมือนกันทำยังไงจะไม่ติดกรรมจะอยู่เนื้อกรรมนะต้องฝึกอาตมาก็บอกสอนลองออกจากเจได้ไหมอยู่ตามมีตามเกิดเขาเอาอะไรมาก็เอาไปมิฉะนั้นมันจะเป็นผู้เลี้ยงยากนะแกก็ฝึกฟื้นโอ้ยเอาเครือเขาห่อบอระเพ็ดขมมากัดกินกับข้าวกับปลาร่ากับอะไรในที่สุดแกก็กินได้ทุกวันนี้กินอะไรก็ได้แต่ฝีของแกไม่ยอมหายแกก็อยู่เป็นนาคขุดดินปลูกต้นไม้เจริญสมาธิภาวนาท่องบทสวดมนต์อะไรต่างๆได้หมดเป็นเวลาถึง2 ปีนั่งสมาธิพาฝึกสมาธิก็ฝึกอย่างเงี้ยเจริญสมาธิภาวนาเมื่อจิตมันสงบบางครั้งมันก็ลืมเจ็บลืมปวดไปเลยอยู่มาวันหนึ่งแกก็นอนหลับฝันว่าอย่างไรฝันเห็นคนมาบอกเขียวเลยเขียวนี่เป็นใครเขาบอกว่าเทวดาบอกว่าเจ้านะหมดกรรมหมดเวรแล้วล่ะนะกรรมของเจ้าหมดแล้วแกก็มาบอกเนี่ยครูบากันเนี่ยก็มาบอกอาตมาบอกว่าหมดกรรมแล้วเทวดาบอกในฝันนะไม่ใช่เห็นจริงๆฝันอาตมาก็เขียนหนังสือ2-3 ตัวใส่กระดาษให้แกถือไปหาหมอสุวัตนี่คนอยู่ในศีลในธรรมบำรุงภิกษุสงฆ์องค์ข้าซ้ำเนนดีมากถ้าพระสงฆ์ไข่คนอยู่ในศีลในธรรมมากคนนี้เอาใจใส่อาตมาก็เขียนไปถึงหมอสุวัตให้เอาหนังสือนี่ไปให้หมอสุวัตรักษาหมอสุวัตได้รับหนังสือก็จัดการเลยผ่าทันทีเลยผ่าลงไปหลังจากนั้นก็เอายาให้กินแล้วก็บอกให้กลับวัดบอกว่าอะไรกินมันไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดมันจะสำแดงถ้ามันผิดแล้วจึงจะรู้ว่ามันไม่ดีจะได้รักษาใหม่หมอสุวัตผ่าทีเดียวหายไปเลยไม่กลับมาอีกเลยจนได้บวชเท่าทุกวันนี้เมื่อหายแล้วอาตมาก็พาไปบวชนี่คืออะไรท่านทั้งหลายลองสังเกตดูพระพุทธเจ้าบอกว่าโรคบางชนิดเกิดมาจากดีเป็นสมุฏฐานโรคบางชนิดเกิดมาจากลมเป็นสมุฏฐานโรคบางชนิดเกิดมาจากเสมหะเป็นสมุฏฐานโรคบางชนิดเกิดมาจากการบริหารกายไม่สม่ำเสมอโรคบางชนิดเกิดมาจากกรรมเป็นสมุฏฐานหลังจากนั้นท่านก็พูดต่อไปภิกษุทั้งหลายโลกมี2 ชนิดกายิโกโลโคเจตสิโกโลโคคือโลกทางกายอันหนึ่งโลกทางจิตอันหนึ่งโลกทางกายนั่นบางคนไม่เป็นปีหนึ่งจึงเป็นก็มีบางคน5 ปีจึงเป็นบางคน10 ปีจึงเป็นครั้งบางคน100 ปีจนตายไม่เคยเป็นโลกทางกายก็มีแต่โลกทางใจนั้นไม่มีใครที่จะไม่เป็นเกิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนรัตตินจะทิวัสสัจจะโมหตัมปิเกิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทุกขณะไม่มีใครที่จะไม่เป็นอัญญตละขีนาสโวหินอกจากพระขีณาสพเท่านั้นที่จะไม่เป็นโลกทางจิตโลกทางจิตก็คือโลกกิเลสโลภะโทสะโมหะนี่อาจจะเป็นเหตุให้ก่อให้เกิดกรรมนั้นทำด้วยโลภะทำด้วยโมหะทำด้วยโทสะก็เป็นไปเพื่อบาปถ้าทำด้วยคุณงามความดีด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความเมตตาปราณีขึ้นมันก็เป็นไปเพื่อบุญแต่ยังมีอีกนะกรรมที่ทำแล้วเป็นไปเพื่อดับกรรมเพื่อหมดกรรมที่ทำด้วยอโลภะอโทสะอโมหะทำด้วยความไม่โลภทำด้วยความไม่โกรธทำด้วยความไม่หลงกรรมชนิดนี้เป็นไปเพื่อดับกรรมเป็นไปเพื่อไม่มีกรรมใหม่อีกเพื่อสิ้นกรรมไปเปิดดูติกานิบาตอังคุตรนิกายเล่มที่20นะข้อที่551หน้าที่338พระพุทธเจ้าพูดถึงกรรมนิโรธดับกรรมที่นี่ทำไมจึงเป็นโรคเป็นภัยชนิดนี้อย่างกรณีหลวงพ่อที่อาปากไม่ขึ้นแล้วครูบากันเนี่ยขอให้เข้าใจว่าแม้ท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามจิตใต้สำนึกภวังคจิตมันจะเก็บไว้ทุกอย่างเราทำชั่วมันก็เก็บไว้บางครั้งเราทำอยู่เราก็รู้ว่ามันชั่ว
แต่จิตวิถีจิตปัจจุบันมันเถียงอย่างควายมันกินข้าวโพดรู้ว่ามันไม่ดีนะไปผูกปากมันอ้าปากไม่ได้มันลากไถก็หนักเกือบตายแล้วยังไปอ้าปากไม่ได้มันหายใจลำบากรู้ว่ามันเป็นบาปแต่วิถีจิตมันก็เถียงว่ามันดื้อมันกินข้าวโพดมันควรจะได้รับการลงโทษแล้วก็ทำในขณะทำไปจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกมันก็เก็บไว้มันรู้ว่าเป็นบาปไม่ดีแน่ๆแล้ววันดีคืนดีจิตเหล่านี้มันก็เก็บเอาภาพเหล่านี้โผล่ขึ้นมาเอาการกระทำนี้ขึ้นมาเมื่อมันเอาขึ้นมาแล้วมันมีผลต่อกายมีผลต่อบุคลิกภาพทางกายมีผลต่อวิถีจิตในปัจจุบันจิตในปัจจุบันไม่สามารถที่จะควบคุมมันอยู่มันก็ออกผลมาควบคุมกายกรรมในอดีตจากภวังคจิตจากจิตไร้สำนึกดึงขึ้นมาสู่วิถีจิตวิถีจิตหมดกำลังที่จะต้านทานวิถีจิตจะสั่งให้พูดสั่งให้คิดสั่งให้อ้าปากค้าครุยวิถีจิตหมดกำลังที่จะสั่งให้อ้าปากได้อ้าปากไม่ขึ้นแล้วมีแต่ภวังคจิตกดทับไม่ให้อ้าปากขึ้นเพื่อเป็นการลงโทษตนเองเพื่อเป็นการสารภาพเพื่อเป็นการขอโทษจากควายตัวนั้นในที่สุดเมื่อสำนึกได้ปั๊บมันก็เป็นการขอโทษขออภัยสารภาพยอมรับแล้ววิถีจิตก็มีกำลังขึ้นมาอ้าปากได้ตามสบายๆเพราะเหตุนั้นการเจริญสมาธิภาวนานี้มันสำคัญมากเพื่อจะรู้จักวิถีจิตในปัจจุบันควบคุมภวังคจิตที่จะโผล่ขึ้นมาให้ผลต่อวิถีจิตความชั่วที่เราสั่งสมมาเป็นแสนชาติมันหมักหมมเป็นอาสวะเป็นกามาสวะเป็นภวาสวะเป็นกามเป็นภพสั่งสมเอาไว้เป็นกิเลสาสวะเป็นกิเลสอยู่นี้แล้วมันโผล่ขึ้นมาสู่จิตวิถีจิตปัจจุบันวิถีจิตปัจจุบันเอามันไม่อยู่มันแรงอย่างความรู้สึกทางเพศทางอะไรอย่างนี้มันสั่งสมไว้เป็นกามาสวะมานานแล้วพอโผล่ปั๊บขึ้นมาในวิถีจิตเอามันไม่อยู่แล้วมันแรงมากรวดเร็วมากมีพลังมากแต่ทีนี้เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะควบคุมวิถีจิตอยู่ทุกขณะอะไรคิดขึ้นมาฉันจะรู้สึกยังไงมาฉันจะรู้แล้วฉันจะปล่อยวางฉันจะไม่ยอมตกเป็นทาสมันดูไปจนกลายเป็นความเคยชินสติสัมปชัญญะแต่กล้ามากขึ้นวิญญาณถีจิการตั้งอยู่แห่งวิญญาณที่มีมาจากอาสวะพวกราคานุสัยปฏิคานุสัยอะไรต่างๆไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้กลายเป็นวิญญาณังอัตถังก็มาคำมาวิญญาณอัสดงคตหมายความว่าวิญญาณไม่แอบอิงอาศัยอยู่กับกิเลสไม่มาตั้งอยู่ที่นี่ได้วิถีจิตปัจจุบันคอนซิสเนตสมบูรณ์ด้วยสติสัมปชัญญะสามารถที่จะควบคุมการให้ผลของกรรมทำให้กรรมนี้สลายไปมิฉะนั้นองค์คุลิมานไม่สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ท่านจะต้องตายไปตรงนรกหมกไหมเพราะว่าท่านฆ่าคนมาเป็นพันๆนะไม่ใช่ธรรมดาฆ่าคนมาเป็นพันๆพวกที่เอามาร้อยตัดนิ้วมือมาร้อยคอใน999ส่วนที่ไม่ได้เอามาห้อยคอไว้ตัดไว้ก่อนแล้วห้อยไว้ต้นไม้นกมากินกามากินแรงมากินนับกันไม่ถ้วนเดี๋ยวหกเดี๋ยวหายกันเลยฉลาดขึ้นมาร้อยใส่พวงมาลัยห้อยคอไว้ถ้าเอามารวมหมดมันมากกว่าพันแต่ทำไมท่านจึงเป็นพระอรหันต์ได้กรรมของท่านที่ทำมากๆนั้นได้ผลนิดเดียวเมื่อท่านบวชนั้นท่านบรรลุทำแล้วฟังเทศน์พระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ขอบวชเป็นโสดาบันเดินไปบิณฑบาตเขาขว้างค้อนตรงไหนแกงขอนย้อนใหม่ยิงมากระทุนใส่นกใส่โน่ดิงอย่างหนังสติ๊กตรงไหนมาตกที่หัวท่านหมดหัวแตกหัวโนกลับมาหาพระพุทธเจ้าก็บอกว่ากรรมของเธอที่ทำมามากๆมันได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้มันให้ผลเจือจางลงเพียงแค่นี้แท้นี่จะไปตกนรกมาไม่กับหัวแตกหัวโนเท่านั้นมันไม่ได้คุ้มกันเลยถ้าจะว่าไปแล้วแต่ความจริงวิถีจิตของท่านได้ควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะการให้ผลจากภวังคจิตของการจดจำนั้นโผล่ขึ้นมาก็ได้รับการปล่อยวางออกไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงพูดถึงเรื่อง
กรรมดำกรรมขาวเรียกว่ากรรมเนื้อกรรมกรรมดำคือกรรมชั่วกรรมขาวคือกรรมดีกรรมดำนำไปสู่นรกกรรมชั่วกรรมขาวคือกรรมดีนำไปสู่สวรรค์กรรมดำกรรมขาวปนกันไปมีทั้งดีทั้งชั่วรักดีหามถั่วรักชั่วหามเสารักดีกินถั่วรักชั่วกินเหล้ารักทั้งดีทั้งชั่วเลยกินถั่วแก้มเหล้าเหมือนนักเลงเขาลองแต่เราฉลาดกว่านั้นรักดีหามชั่วรักชั่วหามเสาเราจะไปหามมันทำไมทั้งเสาทั้งจั่วมันหนักด้วยกันทั้งนั้นไม่หามมันทั้งจั่วทั้งเสาไม่เอามันทั้งดีทั้งชั่วถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่เนื้อบุญเนื้อบาปละบุญละบาปพระพุทธเจ้าท่านสอนพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้เนื้อบุญเนื้อบาปนะโยทะปุญญัญจะปาปัญจะหันตุวาพรหมจริยังประพฤติพรหมจรรย์ละทิ้งทั้งบุญและบาปดูคนธรรมดาฟังไม่ถูกนี่จะโกรธนะหาว่าทำบุญแล้วจะให้มาละทิ้งทำไมนั่นเสียดายเพราะฉะนั้นพุทธศาสนานี่ละเอียดมากในเรื่องกรรมเนี่ยต้องรู้จักถ้าท่านมีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกก็ลองอ่านเรื่องกรรมอยู่ในกรรมวรรคอังคุตรนิกายจตุกนิบาตเล่มที่21ข้อที่232หน้าที่313ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องกรรมดำกรรมขาวกรรมไม่ในกรรมทั้งดำทั้งขาวแล้วก็กรรมไม่ดำไม่ขาวภาษาบาลีว่ากรรมมัคไขกรรมสิ้นกรรมคือมัคมีองค์8การเจริญการปฏิบัติธรรมนั่นก็คือการทำกรรมเหมือนกันแต่เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวการเจริญมักมีองค์8มีความเห็นอย่างถูกต้องมีความปรารถนาความดำริถูกต้องการงานวาจาการประพฤติการปฏิบัติการดำรงชีวิตมันถูกต้องไปหมดสติถูกต้องสมาธิถูกต้องก็เกิดสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติถูกต้องก็เกิดกรรมมัคคยังปโตกระทำให้สิ้นกรรมอย่างนี้มีอยู่2-3แห่งนะไม่ใช่ธรรมดากุกุโรวาทสูตรมัชฌิมปนาทมัชฌิมนิกายเล่มที่13ข้อที่88หน้าที่82มีแห่งหนึ่งจตุกนิบาตอังคุตรนิกายเล่มที่21ข้อที่232หน้าที่313นี่แห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็ในสังคีติโสทีฆนิกายปฏิกวรรคเล่มที่11ข้อที่256หน้าที่242พระสารีบุตรเป็นผู้ตรัสเป็นผู้พูดคือเอาคำพูดพระพุทธเจ้านั้นมาร้อยมารัดมาจัดกันเป็นหมวดเป็นหมู่เรียกว่าสังคีติสูตรมีเรื่องกรรมไม่ดำไม่ขาวเรียกว่ากรรมมัคไขกรรมสิ้นกรรมเมื่อประพฤติแล้วสิ้นกรรมหมดบาปหมดบุญไม่ต้องไปนรกไม่ต้องไปสวรรค์อันนี้เล่าให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังการให้ผลของกรรมมีหลายช่วงแรกพอทำปุ๊บก็จะให้ผลปั๊บก็คือช่วงของจิตใจอย่างสมมุติว่าเรามีความโกรธขึ้นมานี่มโนกรรมของเราทำกรรมชั่วแล้วเกิดมโนทุจริตคือกรรมชั่วมีโลภะโทสะโมหะขึ้นมาพอมีกรรมชั่วขึ้นมาเนี่ยเราโกรธปั๊บขึ้นมาเนี่ยลองดูเข้าไปในใจที่มันมีสุขหรือมีทุกข์มันร้อนรนกระวนกระวายขึ้นมาทันทีมันไม่มีสุขหรอกมันมีทุกข์เมื่อเราโกรธแล้วมาสู่บุคลิกออกมาก็หน้าดำค่ำเครียดพูดจาเสียงดังตัวสั่นอย่างนี้นี่ช่วงที่2ของการให้ผลก็ส่งมาสู่บุคลิกภาพส่วนทางกายถ้าทำบ่อยๆก็กลายเป็นอาสวะเป็นปฏิฆานุสัยหมายความว่ามีแต่ความขัดเคืองนอนอยู่ในจิตในใจกลายมาเป็นบุคลิกภาพคนที่มากไปด้วยความโกรธจึงเป็นคนหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่มีสง่าราศีเมื่อยามโกรธโปรดมองส่องกระจกหน้าวิตกอกเต้นเมื่อเห็นหน้าไม่มีสง่าราศีเหมือนยักษ์ศรีและยักษ์สาเหมือนยักษ์สายักษ์ศรีไม่ดีเลยคนโบราณท่านว่าอย่างนี้ในนี้มันไม่มองส่องกระจกโกรธมากระจกไม่ให้ส่องมันจะทุบกระจกทิ้งกรรมดีก็เหมือนกันพอเรามีความเมตตาปราณีปุ๊บจิตใจมันก็เย็นฉ่ำเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกในแง่ดีเห็นใครก็รักก็สงสารเพื่อนร่วมทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายกันเนาะใครก็อยากจะดีแต่ไม่รู้ก็เลยทำดีบ้างทำชั่วบ้างเขาด่ามาก็ยังยิ้มถ้ามีเมตตาโอ้เขาไม่รู้จักอะไรเนาะนั่นมันเกิดมาทางกรรมมโนกรรมมันดีมันมีเมตตามันก็แจ่มใสในใจมันก็เย็นจะดีแต่ไม่รู้ก็เลยทำดีบ้างทำชั่วบ้างเขาด่ามาก็ยังยิ้มถ้ามีเมตตาโอ้เขาไม่รู้จักอะไรเนาะนั่นมันเกิดมาทางกรรมมโนกรรมมันดีมันมีเมตตามันก็แจ่มใสในใจมันก็เย็นหน้าตาที่นี้ออกมาสู่บุคลิกภาพช่วงสองยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานอาตมาไปเทศอยู่ที่เมืองเลยนะที่อำเภอผาเขาเทศเปล่าคนฟังเต็มตลาดมีคนหนึ่งลุกขึ้นมายืนด่าบอกหัวโล้นสันเทศดีได้มึงเราคนมาฟังได้มึงมึงดังผู้เดียวหัวโล้นเป็นอย่างไรคนทั้งหลายโกรธแค้นกันลุกคือหาขึ้นมานี่เกิดอะไรขึ้นมาเกิดมโนกรรมคือโทสะขึ้นมาแล้วไอ้หมอนั้นด่าคนเดียวนี่คนนี้โกรธอีกมาเป็นคนเป็นร้อยหลายร้อยคนโกรธกันทั้งฝูงเห็นไหมคนเดียวก่อขึ้นมากรรมของหมอนั้นมันด่านั่นน่ะไอ้หมอนั้นมันโกรธขึ้นมานั้นใจมันก็เล่าร้อนแล้วมันก็ออกมาสู่บุคลิกภาพทางวาจาทางกายหน้าดำคำเครียดปากก็พูดกล้าด่าแข็งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่กลัวนี่เห็นไหมกรรมช่วงแรกมันเกิดขึ้นมโนกรรมที่มีความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นมันก็ก่อให้เกิดความเร่าร้อนใจให้ผลทางจิตใจทันทีแก่หมอนั้นต่อมาเขาออกสู่บุคลิกภาพของหมอนั้นคือพูดจาก้าวร้าวด่ารุนแรงหน้าตาไม่มีสง่าราศีมีผลช่วงที่สองต่อมากฎแห่งกรรมช่วงที่สามก็ออกมาสู่วิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิตที่คนทั้งฝูงเกลียดแก่กลายเป็นคนไม่ดีทีนี้ในขณะเดียวกันก็ออกมาสู่สังคมกรรมของแกก็ท่อนมาสู่สังคมอีกคนฟังเทศอยู่ตั้งหลายร้อยคนโกรธไปหมดเลยลุกคือหาจะไปฆ่าไปแกงเห็นไหมล่ะกรรมนี่มันออกผลได้มากตั้ง4ระดับจิตใจระดับบุคลิกภาพต่อมาก็สู่ระดับวิถีชีวิตของตนเองกลายเป็นคนไม่น่านับถือกลายเป็นคนน่าเกลียดน่าชังของคนอื่นต่อมาก็กระทบสู่สังคมหมู่ชนที่นั่งฟังเทศอยู่เกิดมีทุกข์ขึ้นมาคือโกรธขึ้นมาด้วยกันเองเห็นไหมล่ะกรรมของหมอนี้ทำทีเดียวครบวงจร4เลยแต่บางทีก็มาสิ้นสุดเพียงแค่จิตใจโกรธขึ้นมาไม่แสดงอาการโกรธจิตใจเป็นทุกข์มีสติรู้ทันก็ไม่ส่งไปถึงบุคลิกภาพยิ้มให้อภัยตนเองแม้เมื่อกี้เราโง่หลงไปโกรธอย่างนี้ในขณะเดียวกันก็ไม่ส่งผลไปสู่สังคมส่งผลดีกลายเป็นกลับเป็นผลดีไม่ใช่ไม่ส่งวิถีชีวิตของหมอนั้นแทนที่จะโกรธมีทุกข์นิดเดียวก็รู้ทันก็ยิ้มออกมาเป็นบุคลิกภาพที่ดีงามสังคมอยู่รอบข้างก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่งามส่งไปถึงคนอื่นที่เป็นสังคมด้วยเขาก็ไม่น่าเกลียดน่าชังและเขาก็มีความสุขใจอยู่ใกล้คนนั้นนี่หมอนี่โกรธขึ้นเขาก็อยากจะอยู่ไกลแล้วนี่ให้ผลครบวงจรในขณะเดียวกันที่ได้มาดูผลตรงกันข้ามพออาตมาเทศอยู่หมอนี่ลุกขึ้นด่าบอกหัวโล้นมึงเทศอยู่ให้มีคนฟังมึงคนเดียวมึงอยากดังโอ้เชิญมึงดังคนอื่นโกรธปั๊บเป็นทุกข์ส่วนอาตมาเมื่อได้ยินปั๊บจิตมันก็เกิดเมตตาขึ้นมาโอ้แกไม่รู้อะไรเนาะเรามาทำประโยชน์สั่งสอนเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายให้รู้จักบาปบุญคุณโทษแต่แกคงไม่รู้อะไรจริงๆน่าสมเพชเวทนาน่าสงสารคนเช่นนี้เหมือนกับเดินทางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายไม่มีน้ำกินทั้งเป็นไข้ไม่มียาจะกินมองข้างหน้าไม่มีบ้านคนมองข้างหลังไม่มีบ้านคนถ้าไม่ตายเพราะไข้ก็ตายเพราะไม่ได้กินน้ำในทะเลทรายเหมือนกันคนที่ไม่ดีอย่างนี้ถ้าไม่ถูกคนใดคนหนึ่งเบียดเบียนก็จะถูกคนหนึ่งเข็นฆ่าสงสารแกขึ้นมาจับใจในขณะที่แกด่านั้นอาตมากับสงสารในขณะที่อาตมาสงสารเมตตาขึ้นมาอาตมาก็ทำกรรมแล้วมโนกรรมแต่มันเป็นกุศลกรรมคือมีความสงสารเมตตา
มันก็เกิดผลต่อใจของอาตมาทันทีคือมีความเย็นสบายไม่ร้อนรนคนอื่นที่ไม่ถูกด่าอีกก็เป็นทุกข์ในขณะที่ไม่ร้อนรนนี่มันก็ส่งมาสู่บุคลิกภาพคือยิ้มแย้มแจ่มใสในขณะเดียวกันก็สู่วิถีชีวิตและพ่วงไปสู่สังคมอาตมาได้เทศออกมาต่อไปบอกบุคคลที่โกรธลุกฮือฮาขึ้นมาบอกว่าอาตมาขอบิณฑบาตอย่าไปเข็นไปฆ่าอย่าไปเบียดเบียนแกเลยสงสารแกไม่รู้อะไรถ้าแกรู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นการกระทำไม่สมควรแกคงไม่มาด่าพระด่าเจ้าผู้กำลังทำประโยชน์แกอาจจะเมาเหล้าไม่มีสติให้อภัยแกเถิดพี่น้องทั้งหลายอย่าโกรธแกเลยถ้าโกรธแกก็เหมือนจุดไฟเผาตนเองชาวบ้านก็นั่งลงเทศไปอีกยิ่งหน่อยแกก็ลุกขึ้นมาด่าอีกชาวบ้านก็โกรธอีกอาตมาก็ขอแผ่แกไม่รู้จักอะไรจริงๆแกอาจจะเมาอาจจะลืมสติสงสารนึกว่าเป็นน้องน้อยๆของเราที่ไร้เดียงสาที่ไม่รู้จักอะไรสมัยพุทธเจ้าเขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมพีจะเป็นโจรจะเป็นมารจะเป็นอูฐจะเป็นคนจันทาจะเป็นคนชาชั่วจะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่ได้พุทธไม่ได้เกิดเขาด่าเขาเดินขบวนด่าทั้งเมืองนะนางมาคันธยาจ้างด่าขนาดพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกทั้งไตรภพก็เขายังเดินขบวนด่าเพราะเขาไม่รู้อาตมาเป็นลูกศิษย์ชั้นปลายแถวพระพุทธเจ้าถูกเขาด่าบ้างคนเดียวไม่ถึงเดินขบวนด่าพี่น้องชาวผาขาวทั้งหมดก็กำลังนั่งฟังนั่งนบให้อภัยแกเถิดอย่าโกรธอย่าเคืองแกเลยอาตมาว่าอย่างนี้นี่กรรมมันคนละกรรมเสียแล้วพอแกด่ามาอาตมากับมีมโนกรรมเป็นกุศลเกิดนี่ที่เรามีความรู้สึกเมตตาปราณีในใจนั้นจิตใจมันก็เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ได้โกรธได้เคืองไม่ได้เร่าร้อนไม่ได้เป็นทุกข์มันก็แสดงออกมาสู่การให้ผลช่วงที่สองคือสู่บุคลิกภาพทำให้เกิดวาจาเรียกว่าวจีกรรมพูดจาด้วยถ้อยคำที่ดีงามขอร้องชาวผาขาวคนฟังทั้งหลายอย่าไปเบียดเบียนแกสงสารแกแสดงออกมาทางกายยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นเป็นอย่างนั้นผลมันก็ออกมาในที่สุดออกมาช่วงระดับแรกทำให้จิตใจของเรานี่เย็นฉ่ำเบิกบานระดับที่สองผลกรรมอันนี้ที่เราคิดดีเมตตาปราณีก็ส่งมาสู่บุคลิกภาพสู่กายสู่วาจาก็พูดดีงามขอร้องอ่อนวอนเขาอนุเคราะห์ต่อคนที่ด่าเราอีกด้วยแล้วทางกายก็เต็มไปด้วยบุคลิกที่ยิ้มแย้มทางหน้าตาต่อมาก็ช่วงที่สามวิถีชีวิตที่อยู่ร่วมกันก็ไม่มีการเบียดเบียนกันและอาตมาเองก็ไม่ได้ถูกเบียดเบียนอะไรช่วงที่สี่ก็สังคมที่นั่งฟังเทศอยู่ตรงนั้นก็แทนที่จะเกิดเรื่องโกลาหลตบตีบีโบยกันก็ไม่มีสงบเพราะมโนกรรมเริ่มต้นที่จิตใจของอาตมานี่เองแล้วตัวแกเองก็ไม่ได้ถูกใครเข็นฆ่าเบียดเบียนตบตีแทนที่แกจะได้รับกรรมเพราะแกมาด่าพระด่าเจ้าต่อมาก็ตำรวจมาจับแกไปอันนี้เล่าให้โยมฟังว่าการให้ผลของกรรมกฎของกรรมนั้นมันก็สามารถพิสูจน์ได้พระพุทธเจ้าท่านจึงเรียกว่ากรรมนิยามตาเรียกว่าความเป็นธรรมดาธรรมชาติกฎของการกระทำมันจึงออกผลอย่างนี้แต่นี้พวกเรามามองแต่ในช่วงยาวๆพวกเรามักจะมองในช่วงยาวมองในช่วงวิถีชีวิตว่าฉันทำดีแล้วทำไมไม่ถูกเลขถูกหวยทำบุญเป็นประจำทำไมจึงไม่ถูกหวยอย่างนี้พอมาวัดก็มาทำบุญอย่างที่นี่มาฟังเทศฟังธรรมเอาไปจำซื้อเลขซื้อหวยอาตมาเขียนไว้ตรงนู้นไม่ได้ทำตามคำสอนอย่ามาอ้อนเรียกอาจารย์ที่โรงครัวแต่เสร็จแล้วก็ไม่ถูกบางทีก็จกพอประกาศชักชวนทำบุญพากันทำบุญนะพวกเราไปช่วยท่านพระครูสร้างโบสถ์เถอะท่านสร้างโบสถ์พวกเราไม่มีโบสถ์ลูกหลานจะได้ไปบวชบ้านของท่านไปบวชที่วัดของท่านเรามาช่วยกันไปสร้างกับท่านเถอะ
โอ้ยประกาศก็จะควักออกมาสิจกออกมาได้5 บาท10 บาทโอ้ยจะแม่นยากซื้อเลขตัวละ500 600ตัวละ1,000พากันซื้อได้เสร็จแล้วก็น้อยใจว่าเป็นหยังจังบ่เถิกบ่มีบุญบ่คือลงวัดลงวาทำบุญทำทานที่แค่นี่ท่านมองในช่วงไหนท่านทำกรรมแบบไหนท่านจะต้องเข้าใจการซื้อเลขมันก็ให้ผลการซื้อเลขนั้นเป็นการทำกรรมก่อนที่จะซื้อเลขนั้นมันมีความอยากคือกิเลสเมื่อกิเลสเกิดขึ้นก็อยากจะทำก็เลยลงมือทำก็เรียกว่ากรรมที่กระทำด้วยเจตนาหวังจากจะรวยแล้วก็มีวิบากคือผลของมันอาจจะไม่ถูกแต่ก็คือผลนั่นเองผลก็คือไม่ถูกเสียเงินถูกมาก็ได้เงินเมื่อได้เงินก็มีกิเลสมาอยากจะได้มากๆก็ไปทำกรรมซื้ออีกเมื่อออกมาไม่ถูกก็เสียใจผลของมันก็คือเสียเงินต่อไปกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากเพราะวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอย่างนี้ทำยังไงเราจึงจะทำกรรมให้มันสิ้นกรรมไปได้ความจริงมันให้ผลไม่ใช่ไม่ให้ผลเราไปซื้อเลขแล้วจะไปเอาเงินซื้อเลขมันก็ได้เลขเห็นไหมล่ะบริวาไปเสื่อเงินคอยซื้อเงินเจ้า500เจ้าเอาเงินมาให้คอย500เขาบ่ว่าซื้อเลขแน่ว่าท่าน500เขาก็เขียนเลขปั๊บๆให้โลดนั่นแหละผลของมันผลของการซื้อเลขมันได้เลขแต่ทีนี้มันจะได้เงินมันเป็นอีกอันนึงมันจะต้องมาประกอบกับสมบัติคือคติสมบัติอุปธิสมบัติกาละสมบัติประโยคะสมบัติคติแปลว่าที่อยู่ที่กินที่ไปที่มาอุปธิแปลว่าบุคลิกภาพร่างกายกาละแปลว่าการนั้นเวลานั้นประโยคะแปลว่าการประกอบการกระทำอย่างสมมติว่าเราไปซื้อเลขมันเกิดการละวิบัติคืองวดนี้งวดวันที่16ท่านไปซื้อซะตัวหนึ่งแต่งวดนี้การละวิบัติสมมุติว่าท่านซื้อ00อย่างนี้มันกลับไปออก85อย่างนี้การนี้เวลานี้มันไม่ออก00มันเป็นการเวลาที่มันไปออก85อย่างนี้ก็เรียกว่ากาลวิบัติคือเวลาไม่สมประกอบให้มันแต่มันก็จะออกเหมือนกัน00แต่ไม่ใช่งวดนี้มันจะอาจจะอีก500งวดข้างหน้านู้นหรืออาจจะงวดมันเคยออกมาแล้วมันออกทุกตัวนั่นแหละแต่มันไม่ถูกกาลเทศะเทื่อมันออก00ก็มีอยู่แต่ว่าเจ้าบ่ซื้อเทื่อนั้นกาลวิบัติแต่พอมาซื้อ00ทั้งนี้มันก็กาลวิบัติมันไปออกตัวใหม่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกทีนี้ถ้าสมมติว่ากาลสมบัติซื้อ00มันออก00ละเวลานี้แต่เหตุนี้บังเอิญคติวิบัติยังไงคือที่อยู่ที่กินที่ไปที่มาไม่สมประกอบซื้อถูกแล้วพอดีหมอนั้นไม่มีเงินให้พอดีเลยคติคือในขณะนั้นแหละเจ้ามือหมอนั้นน่ะทางที่จะไปเอาเงินกับคนนั้นน่ะมันไม่มีเงินให้มันถูกหลายคนจะไปฟ้องตำรวจจับหัวเอกทีนี้ก็ไม่ได้มันต้องประกอบกันเพราะเหตุนั้นอย่างไรก็ตามการให้ผลของกรรมกฎแห่งกรรมนี้มีแน่นอนให้ผลช่วงไหนให้ผลในขณะจิตเดียวนั้นให้ผลต่อมาสู่การแสดงออกทางกายวาจาใจให้ผลต่อมาสู่วิถีดำเนินแห่งชีวิตวิถีชีวิตนี้เรามักจะพอใจในด้านนี้และมักจะฟังอย่างนี้มักจะเข้าใจอย่างนี้มักจะได้ยินอย่างนี้ว่าทำกรรมดีแล้วจะได้ร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์มั่งมีสีสุขขึ้นสวรรค์ทำกรรมชั่วตกนรกหมกไหมแต่นี่ในวิถีชีวิตจริงๆมันยังไม่ประกอบไปด้วยคติกาละประโยคะอุปาทิพวกนี้ผลของกรรมก็ยังไม่ให้ผลพระพุทธเจ้าเคยเปรียบเทียบว่าบุคคลทำกรรมชั่วยังไม่ให้ผลทันใดเหมือนนมที่รีดออกมาใหม่ๆก็ยังเป็นนมอยู่ดีๆเมื่อนานเข้าจึงกลายเป็นนมเปรี้ยวกรรมชั่วที่บุคคลทำในขณะนั้นยังไม่ให้ผลคนผ่านก็หัวเราะเริงร่า
เมื่อกรรมชั่วให้ผลคนผ่านร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้าเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจดีๆนะกรรมดีกรรมชั่วมันให้ผลแต่นี่มันเหนือกรรมเข้าไปอีกวิเศษกว่ากรรมมันยังมีทางที่จะออกจากกรรมอันนี้ก่อนที่จะมาสู่ทางที่จะออกจากกรรมคือพ้นจากกรรมกรรมนิโรธคือดับกรรมเสียหลังจากนั้นนะกรรมมัสมุทัยไม่กระทำกรรมใหม่ขึ้นมาอีกต่อมาก็กรรมมัคคยังปัตโตกระทำให้สิ้นกรรมตัดกรรมตัดเวรในทางพุทธศาสนานี่มีวิธีการตัดกรรมตัดเวรแต่ไม่ใช่ตัดกรรมตัดเวรแบบงมๆสาวๆลูบๆคำแบบนายนิกรธรรมวาทีมาหลอกกินหัวนะจะขอพูดถึงเรื่องกรรมช่วงยาวเราเคยได้ยินในชาดกต่างๆอย่างนี้บางทีมันแรงมากจิตใต้สำนึกมันเก็บไว้แรงมันจะนำไปสู่วิถีชีวิตที่พินาศด้วยยับทันทีเรามักจะเคยได้ยินบ่อยๆในเรื่องชาดกก็ดีว่าคนทำบาปแล้วบางทีได้รับผลปัจจุบันก็มีบางทีก็ได้รับผลทีหลังทำชาติก่อนมาได้รับชาตินี้หรือบางทีทำชาตินี้ไปเอาชาติหน้าหรือบางทีทำชาตินี้ได้รับชาตินี้มันแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยพวกสมบัติของมันคติอุปธิกาลประโยคะพวกนี้ซึ่งถ้ามีเวลาก็อธิบายวันหลังเรื่องสมบัติวิบัติทั้ง4ประการเนี่ยคำพูดที่เราได้ยินคำว่ายาที่สังวปเตพิชังตาที่สังลปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังแปลว่าบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นทำกรรมดีย่อมได้ผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่วความจริงนี่คำนี้เป็นอิสิภาสิตคือภาสิตพฤาษีพวกฤาษีพูดพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องฤาษีเรื่องโพธิสัตว์ไม่จะเป็นคำพูดจริงๆจากพระโอษฐ์ของพุทธเจ้าแต่ท่านพูดเอาคำฤาษีมาพูดคำนี้มีอยู่ในสังยุตตนิกายมหาสังยุตตนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่903หน้าที่333เรื่องฤาษีไปขออภัยพวกอสูรลบกันอสูรนี่ลบกันกับพวกเทวดาพวกอสูรไม่มีศีลธรรมทำลายไม่เลือกเหมือนกับคนลบกันแล้วไม่เลือกเป้าหมายทางทหารฆ่ามันทั้งนั้นประชาชนนักบวชวัดวาอารามเผาอย่างนี้เรียกว่าขาดศีลธรรมลบให้มันพินาศอย่างเดียวพวกเทวดานั้นมีศีลธรรมหน่อยแต่พวกอสูรนี่ไม่มีศีลธรรมฤาษีชีพายอยู่ที่ไหนเดือดร้อนไปหมดถ้าอยู่ใกล้ทีนี้พวกเทวดานี่มาเคารพพวกฤาษีพวกอสูรไม่เคารพพวกอสูรก็เลยเคืองว่าพวกฤาษีนี่เข้าข้างเทวดาก็จะทำความเดือดร้อนทีนี้พวกฤาษีก็พากันไปขอร้องเท้าสมพรจอมอสูรซึ่งเป็นหัวหน้าอสูรว่าจงให้อภัยแก่อาตมานะพวกอาตมาเป็นผู้ไม่มีเวรมีภัยดอกไม่เบียดเบียนใครท่านผู้เป็นจอมอสูรจงเป็นผู้ให้อภัยนายสมพรจอมอสูรเนี่ยมาว่าข้าพเจ้าไม่ให้อภัยกับพวกฤาษีจะให้แต่ภัยคือความหวาดกลัวความเดือดร้อนฉันจะให้แต่ภัยจะไม่ยอมให้อภัยแต่จะให้ภัยคือความเดือดร้อนวุ่นวายแก่ท่านพวกฤาษีก็บอกว่าในเมื่อเรามาขออภัยท่านก็จะให้แต่ภัยเราจะไม่เอาภัยเราจะรับแต่อภัยเท่านั้นส่วนภัยนั้นท่านจงเอาคืนไปท่านหว่านพืชเช่นไรท่านได้ผลเช่นนั้นท่านทำกรรมดีท่านได้ผลดีท่านทำกรรมชั่วท่านได้ผลชั่วเราไปละขอให้ท่านจงได้แต่ภัยในคืนนั้นท้าวสมพรจอมอสูรก็เดือดร้อนนอนผวาถึง3 ตลบนี่หลักกรรมต่อมาก็มีอีกอยู่ในเรื่องจุลนันทิยชาดกพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่294หน้าที่84ก็มีคำพูดคำเดียวกันยาที่สังวปเตปิชังตาที่สังลปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีปาปกังขอให้ป่าผู้อย่างในช่วงนี้พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องพระเทวทัตพระสงฆ์องค์เจ้า
มาประชุมกันพูดเรื่องพระเทวทัตปองฆ่าปองร้ายพระพุทธเจ้าทำทุกอย่างเพื่อจะปองร้ายให้พระพุทธเจ้าชิบหายพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวทัตไม่ใช่ว่าจะมาทำชั่วในขณะนี้แกทำชั่วมานานแล้วหลายภพหลายชาติแล้วจิตใจได้สั่งสมแต่ความชั่วมันจึงเต็มไปด้วยความชั่วแล้วท่านก็เล่าเรื่องจุลนันทิยชาดกสมัยพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นลิงสองพี่น้องคือนันทิยะคือจุลนันทิยะสองตัวพี่น้องเป็นพญาวานอนเป็นพญาลิงปกครองรักษาคุ้มครองหมู่ลิงทั้งหลาย 84,000 ตัวในป่าหิมพานต์ต่อมาอีกก็ลิงสองพี่น้องเลี้ยงแม่นั้นเป็นแม่ตาบอดลิงเฒ่าซึ่งเป็นแม่นั้นตาบอดเมื่อเลี้ยงบริวารด้วยอาหารผลหมากลากไม้พอได้อาหารที่ดีผลไม้ที่อร่อยก็ให้ลิงบริวารเนี่ยเอามาให้แม่ตาบอดซึ่งคอยอยู่ที่ต้นไม้เอามาให้ทุกวันให้ลิงบริวารเอามาให้แต่ลิงบริวารนี้ไม่เอามากินเองหมดแล้วลูกก็สังเกตเห็นว่าทำไมแม่จึงผอมลงก็เลยถามมาแม่ลูกได้ฝากผลไม้ที่อร่อยทุกวันจำนวนมากเพียงพอต่อแม่ให้แม่กินทุกวันแม่ได้กินหรือเปล่าแม่จ๋าก็ถามแม่อย่างเนี้ยแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้กินเลยลูกเอ้ยทุกวันแม่ไม่ได้กินดอกแม่ได้กินแต่เฉพาะอาหารที่ลูกนำมาให้ติดมือนี่เองโอ้ลูกก็สลดใจน้ำตาไหลแสดงว่าลิงที่เอามาให้นะมันกินเองหมดมันไม่เอามาให้แม่ตาบอดเลยในที่สุดพระโพธิสัตว์ก็คิดขึ้นมาถ้าคืนอยู่กับบริวารเราเป็นหัวหน้าหมู่แม่เราตายแน่ผอมแน่ไม่ได้กินอะไรเลยถ้าอย่างนั้นก็บอกน้องลิงนันทิยะนี่ก็บอกน้องตัวเล็กเรียกว่าจุลนันทิยะบอกน้องจุลขอให้น้องจงเป็นหัวหน้าฝูง 84,000 ที่นี่นะเป็นหัวหน้าพญาวานอนส่วนพี่นั้นจะเอาแม่หนีจากหมู่ไปอยู่ในป่าแต่ตามลำพังจะไปหาอาหารเลี้ยงแม่ดูซิอาหารทั้งหลายได้มาเนี่ยลูกลิงทั้งหลายเขากินหมดฝากมาให้เขากินเองแม่เราผอมลงแม่ยิ่งตาบอดไม่เห็นอะไรขอให้น้องอยู่ปกครองนะส่วนน้องลิงนั้นก็บอกว่าไม่ยอมหรอกฉันก็จะไปเลี้ยงแม่เหมือนกันแม่เรามีคนเดียวเท่านั้นเราไปช่วยกันเลี้ยงแม่ของเราเถิดลิงสองพี่น้องก็พากันลักหนีกลางคืนจากบริวารเมื่อลูกศิษย์นอนหลับบริวารนอนหลับลิงสองพี่น้องนี่มันก็พาแม่มันไปทั้งสองเนี่ยเอาแม่กอดคอเปลี่ยนกันเพราะแม่ตาบอดนะเมื่อตัวพี่เหนื่อยก็ตัวน้องเหนื่อยก็ตัวพี่หนีไกลจนสุดกูสุดแก้วสุดที่ไปของลิงเหล่านั้นแล้วก็ไปอยู่ในป่าต่อมาก็มีคนหนึ่งซึ่งเป็นคนหยาบช้าหยาบคายกักขระมากเป็นลูกของคนมีเงินที่เมืองพาราณสีก็ไปเรียนวิชากับอาจารย์สำนักที่สาป่าโมกเมืองตะกศิลาแต่คนนี้มีนิสัยกักขระหยาบคายท่านอาจารย์ก็สั่งสอนลูกศิษย์จบแล้วก็ให้กลับบ้านเมื่อกลับบ้านเนี่ยอาจารย์ก็เป็นห่วงบอกลูกศิษย์ว่าเจ้านี่เป็นคนกักขระหยาบคายวิชาความรู้ของเจ้าที่มีมากๆเนี่ยจะช่วยอะไรเจ้าได้ถ้าหากเจ้าไม่อยู่ในศีลในธรรมเจ้าเป็นคนกักขระหยาบช้าโผงผางถ้าคืนเป็นอย่างนี้จะไม่มีผลสำเร็จเช่นเดียวกันตลอดกาลย่อมต้องพบกับความพินาศความทุกข์อย่างใหญ่หลวงท่านจะได้เป็นคนกักขระหยาบช้าจะได้ทำกรรมอันให้เดือดร้อนในภายหลังเลยพูดอย่างนี้สั่งสอนเรียบร้อยแล้วก็ส่งลูกศิษย์ไปเทลูกศิษย์คนนี้ก็ลาอาจารย์ไว้อาจารย์แล้วก็ไปสู่เมืองพาราณสีเมื่อไปถึงเมืองพาราณสีเสร็จต่อมาก็มีลูกมีเมียพอมีลูกมีเมียแล้วก็หาอยู่หากินไม่ค่อยจะคุ้มปากคุ้มท้องก็เลยยึดอาชีพเป็นนายพรานพอได้ไปฝึกวิชายิงธนูแม่นมาจากอาจารย์วิชาหนึ่งด้วย
แกก็เป็นนายพรานหากินจากกรุงพาราณสีอยู่ที่บ้านชายแดนผูกสอดธนูเอาแหล่งธนูเสร็จก็เข้าป่าล่าเนื้อนานาชนิดวันหนึ่งในขณะที่กำลังเดินกลับแกไปเข้าไปในป่าหาอะไรก็ไม่ได้วันนั้นเป็นวันซวยพอดีกำลังเดินกลับมาบ้านก็พบต้นไทรใหญ่อยู่ริมเนินก็เลยนึกว่าต้นไทรเนี่ยมันน่าจะมีนกมีสัตว์มากินหน้านี้ต้นไทรมันเป็นลูกไม่ใช่นกก็ต้องมีสัตว์มากินไม่กินเม็ดข้างบนก็ต้องมากินข้างล่างเราน่าจะไปดูวันนี้ไม่ได้อะไรเดินตรงไปขณะนั้นลิงสองพี่น้องนันทะจุลนันทิยะพากันอยู่ในค่าคบไม้อยู่ในระหว่างง่ามไม้ให้แม่กินผลไม้อยู่ตัวพี่ไปเอามาตัวน้องป้อนตัวน้องเอามาตัวพี่ป้อนพากันกำลังป้อนแม่อยู่พอดีอยู่ในค่าคบไม้แม่นั้นตาบอดนายพรานก็เดินสบมาที่นี่ลิงทั้งสองพี่น้องก็บอกว่านี่นายพรานมาคงจะไม่ทำอะไรนะแม่ของเราก็ตาบอดๆแก่ๆผอมๆเราก็บังต้นไม้เอาไว้อยู่ในค่าคบไม้เนี่ยยังไงถึงเห็นมารดาของเราก็คงไม่ทำอะไรจึงแอบอยู่ระหว่างกิ่งไม้ฝ่ายบุรุษโผงผางนายพรานคนนั้นก็มาเห็นมีลิงเท่าตัวเนี้ยทุพพลภาพเป็นลิงตาบอดก็คิดว่ายังไงไม่ได้อะไรก็ยำกลับบ้านมือเปล่าๆเลยเราน่าจะยิงนางลิงตัวนี้เสียเอาไปด้วยดีกว่าไม่มีอะไรว่าแล้วก็ขึ้นโกงธนูเลยหมายจะยิงนางลิงตาบอดนั้นพระโพธิสัตว์ลิงเนี่ยจึงบอกน้องว่าน้องจุลนันทิยะคนนี้เขาจะยิงแม่ของเราแล้วนะขอให้น้องจงอยู่เลี้ยงแม่พี่จะยอมตายจะบังลูกศรไว้บังลูกธนูไม่ให้ถูกน้องก็รับรองไว้พี่ชายนี่ก็โดดเข้าไปขวางพอดีเลยนายเจ้าหนุ่มกูว่าจะยิงลิงแก่ตาบอดกับมีลิงหนุ่มตัวใหญ่เบ้อเลยก็ยิงเลยลั่นลูกศรเปี้ยงออกมาถูกอกพอดีตกลงไปตายพอตายเสร็จปั๊บก็ยังนึกขึ้นมาได้อีกว่ามันยังมีอีกต้องเอานางลิงนี้ให้ได้เอาไปให้เด็กสักตัวหนึ่งเอามาให้คนข้างบ้านแบ่งกันกินเสร็จได้โกงธนูขึ้นเอกลิงจุลนันทิยะผู้น้องนี่ก็เห็นว่าถ้าหากขืนปล่อยไว้ก็ยิงแม่เราตายแม่เรามีชีวิตอยู่วันหนึ่ง2 วันก็ยังถือว่ารอดชีวิตเราจะต้องตายแทนแม่เราดีกว่าให้แม่เรามีชีวิตไว้ก็โดดขึ้นไปขวางนายคนนี้แกก็ยิงอีกตกลงไปตายทีนี้เหลือแต่ลิงแม่เห็นว่ายังมีอีกว่าจะเอาลิงแกก็ได้ลิงหนุ่มอีกก็โกงธนูขึ้นครั้งที่3นึกว่าจะมีตัวใหม่ไม่มีก็ยิงลิงแก่ๆตัวนี้แล้วว่าแล้วก็ยิงเลยลิงที่เข้าไปยืนขวางนั้นเหมือนกับจะอ้อนวอนขอร้องยกมือไหว้แต่พูดไม่เป็นมันเป็นสัตว์กับคนแกไม่ฟังเสียงแกยิงแล้วก็ตายหมดเลยในนั้นน่ะตายหมดเลยพอยิงตายได้ทั้ง3 ตัวแล้วก็หาบไปมุ่งหน้าไปที่บ้านของตนเองในขณะที่ตนเองเดินไปยังไม่ถึงบ้านนั้นฝนตกหนักอยู่ที่บ้านฟ้ามืดฟ้าร้องแรบแปรพโยมไปหมดเลยมองไปทั้งบ้านมึงจะมีฟ้าฝนลมใหญ่ลมแดงเกิดฟ้าร้องคืนฟ้าแรบฝนตกในขณะเดียวกันสายฟ้าได้ฟาดพูดง่ายว่าฟ้าผ่าลงที่กลางบ้านบุรุษชั่วคนนั้นไฟลุกไหม้ทั้งบ้านไหม้ภรรยาไหม้ลูก2 คนลูก2 คนตายเมียอีก1 คนตายกันหมดเลยในบ้านเพราะฟ้าผ่าแล้วก็เกิดไฟลุกนายคนนี้ก็เดินมาในขณะนั้นมาเห็นคนนั้นก็เลยบอกบุรุษชั่วนั้นว่าท่านบ้านของท่านน่ะถูกไฟไหม้ฟ้าผ่าลงมานะตายหมดเลยทั้งลูกทั้งเมียพอพูดเท่านี้เองคนนี้เขาอ่อนสุดตรงนี้จิตใต้สำนึกเข้าใจไหมจิตที่ได้ฆ่าลิงทั้ง3 ตัวนั้นวิถีจิตมันสั่งฆ่าปัจจุบันแต่จิตใต้สำนึกมันเก็บไว้ว่าเราจะต้องเป็นบาปก็ไม่รู้แต่วิถีจิตในปัจจุบันนี่มันสั่งงานมันไม่มีสติสัมปชัญญะ
เมื่อทำลงไปแล้วก็เก็บไว้ในภวังคจิตเมื่อภวังคจิตมันเก็บความจำอันนี้ได้พอมาถึงเพื่อนบ้านบอกว่าไฟไหม้บ้านท่านแล้วฟ้าผ่าลงมาลูกของท่าน2 คนตายเมียของท่านตายไฟก็ลุกเพียงแค่นี้เองจิตวิถีจิตปัจจุบันหมดแรงจิตใต้สำนึกที่มันเก็บบาปมันก็โผล่บาปขึ้นมาว่านี่คือผลบาปชั่วพริบตาเดียวชายคนนั้นเข่าอ่อนเป็นลมล้มพวกทิ้งหาบลิงทั้ง3 ตัวลงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแก้ผ้าแก้ผ่อนผ้าหลุดลุ่ยประคองแขนเปลือยกายร่ำไห้เข้าไปในบ้านลูกของพ่อเมียของพี่ตายหมดร้องไห้ไปพอไปถึงบ้านไฟไหม้บ้านนั้นมันไหม้หมดแล้วมันก็ฝนก็ตกไปด้วยในที่สุดก็เหลือแต่คือตรงแตงอยู่กับเสาบ้านฝาเรือนหลังคามันไหม้หมดเหลือแต่คือพอแกร้องไห้ไปแก้ผ้าไปนะผ้าแกหลุดลุ่ยร้องไห้ไปพอเข้าไปถึงในบ้านท่านเองคือบ้านก็หักตุ้มลงมาตกใส่หัวแตกตายแกมาถึงบ้านนะตกลงมาแตกเลยคือบ้านก็หักลงมาทับหัวแตกพอดีเสาบ้านก็หักลงมาอีกมาทับไฟอยู่ในนั้นก็ลุกไหม้พอดีเลยเผาอยู่ทั้งบ้านทั้งตนเองนี่คือกรรมนะถ้าเราดูแล้วมันก็เหมือนช่วงมันในขณะนั้นทันตาความจริงนั้นเขาเริ่มทำกรรมชั่วเพียงแต่เริ่มโกงธนูจะยิงเนี่ยจิตเขาคิดชั่วก่อนแล้วก็ออกมาสู่ความโกรธรุนแรงว่าฉันจะต้องฆ่ามันต้องเอามันให้ได้และขณะนั้นก็เกิดมาสู่บุคลิกภาพทางร่างกายก็ต้องก่อมาเป็นกรรม ชาวบ้านนั้นมีศรัทธาเลื่อมใสแต่อย่าลืมว่าชาวบ้านธรรมดานี้เขาเอาศาสนาไว้ไม่อยู่หรอกบ้านเมืองนั้นมันเปลี่ยนแปลงจากส่วนบนลงข้างล่างโดยเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนาเมื่อใดเจ้านายทั้งหลายไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมเมื่อนั้นพึงรู้เถิดว่าบัดนี้พุทธศาสนาจะถึงคราวอวสานโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ